ประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลพระบารมียิ่งใหญ่มิ่งขวัญของปวงชาวไทยพระทรงเป็นร่มโพร่มใสจอมทัพไทยผู้งามสง่าแผ่นดินร่มเย็นเป็นปึกแผ่นด้วยพระเมตตาดุจดังแสงทองจากฟากฟ้าสู่พระสุธาให้ไพรฟ้าสุขใจสดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชันทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยาไทยปวงประสบนิกรถวายพระพรเทิดไทยในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบารมียิ่งใหญ่ปกครองของไทยโดยธรรมทรงสร้างไว้ให้ไทยน้อมนำเพียรร่วมทำสร้างจิตอาสาถิ่นแดนไกลไกลทรงเป็นห่วงสุขทุกประชาหล่อรวมหัวใจและชีวาแด่พระราชาขอพักดีสืบไปสดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชันทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยาไทยปวงพระสงฆ์นิกรถวายพระพรเทิดไทยในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว บทอาเสรวาทวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว28 กรกฎาคม 2567 น้อมประนตบังคมแทบเบื้องบาทในโอกาส
6 รอบพระชนสาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าจอมราชาทั้งภาราทั่วทิศจิตเปรมปรีในมหามงคลละสมัยมาบรรจบน้อมนบเทวาทุกราศีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วล่าทั้งทาตรีอภิบาลพระภูมิปราศจากภัยพระประสงค์สิ่งใดลุสำลิดจตุรพิธพรอย่างสดใสอีคุณแห่งพระศรีรัตนตรัยบันดาลชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์โอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอเชิญชวนประสบกนิกรชาวไทยพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองร่วมพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้เวลา 19:19 น.ส่วนกลางณบริเวณท้องสนามหลวงและส่วนภูมิภาคตามสถานที่ที่แต่ละจังหวัดกำหนดทั่วประเทศเสียงจากพระสงฆ์นิกรชาวเชียงใหม่ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ขอขอบคุณพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงดูแลประชาชนให้มีความกินดีอยู่ดีเนื่องในปีมหามงคลนี้ขอให้พระองค์ทรงมีพลานามัยแข็งแรงทรงพระเจริญยิ่งยืนนานค่ะก็ขอขอบคุณในหลวงที่ทรงสานต่อโครงการพระราชดำริหลายโครงการทำให้คนในชุมชนของมีงานทำแล้วก็มีรายได้เสริมมากยิ่งขึ้นขอให้พระองค์ทรงมีพลานามัยที่ดีแข็งแรงและขอให้พระองค์ทรงพระเจริญค่ะเกาะติดหน้าจอรอพบกับรายการคุยกับเศรษฐาที่จะพาคุณไปล้วงลึกเปิดเบื้องหลังอัปเดตความคืบหน้าการทำงานของรัฐบาลและตอบทุกข้อสงสัยของประชาชนโดยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินคุยสบายๆแบบเป็นกันเองทุกวันเสาร์ที่3ของเดือนเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาทีเริ่มเสาร์ที่ 22 มิถุนายนนี้ทาง NBT 2 HD และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยทั่วประเทศĐầu núa, gió bóng chua sang xua, cú tế chờ thai, đợi lũ xén tranh mày. Lũ chay hà lùng mong, inu tế hà o trà, giáng sơn rú tế hà thầu sư hở, chữ tính,
dù trao tiếng dáng trong tu bế hà thầu sư hở cầu sang tiếng dù cầu gì tiếng trang tờ đỡ sáng AM kế ý chén bao bùa sang chậu trào kHz đợi nó mong do bế lùm mong suốt lời so cá nông tàu nhớ sông ý chồng là chữ cứ tin nín chàng suốt lao chua nú văn sáo nú tì nên cầu sang lú sang linh đu sông ó chén chữ bùa trào chầu sang nú nuôi giang chua liên ghề nên cầu ó tu cha cử cảng nú nuôi dò sang bì kỳ giang chua ly ghề nên cầu bé tu cha cử cảng bì kỳ dò nang đợi núa cú dò rùa vang dòng xa trọ cánh chọn tù sự tống chua hà lù mong đảo lưu xính tranh mải tuần chứ ý chồng nà chữ cứ tin nín chàng suốt lờ mà uốn đê núa trăng tàu chùa suốt lờ tàu bao hà tàn đầu núa cú chùa câu lưu xua chì chia chùa suốt lờ tàu nó sư ế uốn đê núa thó bế cho nà chữ cứ tin nín chàng suốt lờ cứ mênh càng lù sai hà lù nồng nhó chuan đầu page Facebook thó mê suốtเราปังจวดหนากดไลค์กดแชร์อีเล็งอีแชร์ปูจัวเพจสวทเชียงใหม่ AM อีเช้งเปล่าปัวช่างเจ้าเจ้ากิโลเฮิรตซ์มาอวดจองดาวจัวเมชัวชัวเล็งชัวตูกือปังจวดชังกังดูสู่ต้องจัวฮาลูมองดาวลูเสียงเชียงใหม่มาจวนจื้อหนัวไปหอดกังลูกงเกลอเชจวนเดินดูสู่ต้องจัวฮาลูมองดาวลูเสียงเชียงใหม่จื้อมองตาวนี่ยัยดูเตดูอ่อนเทียที่มัวยาลีจะจงนอลัวตัวจะรอต่อเตียมีนงหูบายาตาลาเอนงตรงมูตัวยาตาตรงเอนอีเตยาโยมูเตtrời vỡ trời đua lu mi gông là tầng mu tua câu ó chạy sông nó ni gông nè nè lo gông tua lỡ bé sông bé y lông nhỏ nè y tra tê mu tua y trong đủ tê mẫu lùa nó là bê địa tao dụ trò chua nắng tua mu xin chi địa lý hóa tua anh chi lý na tao sự sống bằng dư bằng xa rong lỡ tua tu cứ dài ni mi ngầu mong ở nhớ ta nói cha lúa cha rò tia mi nông hồ và gia ta là e nông trong tua gia ta trong e ni tờ gia nhớ mu tờ trời vua tờ đua lu mi nông là tận mu tua câu ó quê nụ tên đủ min thiên thì mỗi nhà li sông lo nhẹ rong nè nhẹ lo rong tua lỡ bé sông bé y lăng nhỏ nhẹ y ta tê mu tua y trung đồ đê mẫu lùa nó lo bé chè tao dụ trò xua nắng tua mu xin chi li yo tuần chi li na tao su sơ bằng dư bằng xa rong tua tu cứ lo ni vậy đủ ta đủ min thiên thì mỗi nhà li sông nó bây giờ trò xua nắng tua mu xin chi chê chê ư mu tan tuần thiên đâu bằng dư mu tua la cứ lo ni mi ngò mong duyên đâu to
sự sống còn dư go ế mà li mùng tua bàn cha cứ tiề lu tàu tua xí nông soi hay tiề so kỳ sinh tua xí nông mông ni mi ngầu mông à nhớ ta nói đủ tê đủ à mi thiên thì mong ya li chung na ư yu trò xua nâng tua mu xin chi chế chế ư ma li đau sự sinh còn dư về ư ma li ta tuần thiên mu hoa phòng sa mu tuần cứ loa rong ư ma li thua bàn cha cứ tiề lu tàu tua xí nông soi hay tiề số kỳ sống mu tua xí nông mông ni mi ngầu mông ni bông lòn đâu nó nhớ đủ tông lia tỏ kỳ đi lòng tu tiên đủ mi thiên thì mua ya li chế chúa tua chế tu đồng chung đồng đông mu tua sĩ tư tua chúa đó chế tu đồng chung đồng đông mu tua đó chúa ta ni mi ngầu mong cha lòng tu chế nhớ đủ tông lia tỏ nia kỳ đi nia yu sinh lia tua truy bao nó mong tin đồn trong tia cỏ tí còn gợi lu mi trên đàn chu trên ni tệ có dân to ý chung đồ rong tua ta li nói luôn ni hay đà mu tua lo hay chúa ni mi ngầu mong ni chúa tua chế tu lòng sống bằng đông mu tua sĩ tư tua chúa đó chế tu lòng sống bằng đông mu tua đó chúa danh ni mi ngầu mong chế nụ xua tí sĩ chế nhớ đủ tông lia tỏ kỳ đi dù sinh lia tua truy bao nó mơ tin đùn đông tiền thiên thì mơ ya li có tí còn gỡ chế lu mi trên đàn du ni plon chi tao ý chung đủ rong mu tua ta li no luôn ni hay đà mu tua no hay trăng ni mi ngầu mong ở nghĩa ta nói đủ tên đủ a mi thiên thì mỗi ya li suy nâng nói qua nâng nhó địa tê nói lo lụ trăng sang kỳ nô chê luôn y doa mua khơi đỏ chia mu tua ya truy hay lo lụ đà lỡ lụ chúa chê luôn y tư hành cha tí nụ nữ ta đua chúa tua chúa đỏ tao tu đỏ chung đồng đồng doa tao tí lù long mu tua la xí nâng nói gió cỏ chỉ còn gỡ lu mi trên đàn chu nhó lo truy lùa tư gió cỏ chỉ còn gỡ lu mi trên đàn anh chu lò lỡ tia lo tỏ ho mua bàn cho cứ chè lu tàu cho lo thua tí tù tàu hai kia tùa lỡ cú bao ni mi ngầu mong ở nghe ta nói cha chúa tùa chê tu nọ chung bồng bông mu tùa truy tư tùa chúa ta chê tu nọ chung bồng bông ni chúa yua tao tí lù lên mu tùa truy tư thó mi ngầu mong suy nâng nói gió cỏ tí
còn ơi lu mi chỉ đàn tu ê plon chi lợi sông đủ dân tua ta li no ê yo mò ta trong ê đủ tia la có ho mò bàn cha cứ chia lu tàu cho loan thua ti tụ ta hai kia tua lỡ cú nó chê nì cha trong xia là lúa li nó จวนซื้อหนัวอยู่มัวอีจ้างสูสื่อจะหลูถังจัวเป๊ะสุดเลยเตาเป้าหาจูนเดายัวเตาเจ๋งฟางตุงม้อมเบอไข้มาลาเรียจัวรู้แจ้งตูนางมาเจ้าเล่นเดาช่างหนัวกูเตาเตาต้วนตัวเตาฮาเลนัวฮาตาตังชื่อนัวหาจูนเดาสถานการณ์ตุงม้อมเบอไข้มาลาเรียกุญยอจัวเตเชิดท้ายเจกุนจื้อฮาตามัวยอหยีปัวเป๊ะโจจื้อแรงเหล่ามาcho nụ chữ bố cú chơi chữ cho bé sinh suốt là chữ sinh giờ chó tu không tu lòng cứ uốn la uốn tê tê thầu dùng nhó chùa tê khỏi chơi cứ mua há song chị cũng mua bình sự cứ tàu chạy tu món bờ khay malaria há chữ tăng lên đó cho nát thi cứ giờ bà mai cho tú cho cứ rát tàu viên cứ nhó chùa tỏ tê há song là sự cho bé sinh cứ nhà tàu kế mông chàng mông do chùa tỏ tê há song mà vô tàu chèn phang chùa lũ cháy tặng sự núa mà lũ cháy tặng sự núa năng lũ lũ chuồn đau khỏi chào chè cú yếu uất chua cho giống cứ hu hà tà dùng con bỏng nếu cho tàu tùm mó bào khai malaria gang lũ tàu chùa bê lũ chế mà cho giống núa nếu yuan chán nó chùa thầu trồng tu mà bê yếu tàu chính phang do hà tà bê bư thầu trồng tu nó lò yếu tàu cáu chẳng há linh tư cứ mông bư chùa tàu tê há sóng nó là cú yếu tàu chính phang cưng cầu cáu chẳng tứ sư há nắng chọn đế chun đế tí thái chú bố quả giống tủ mà hạt chun đầu tung móm bờ khai malaria lợn nó chè cú giờ ý tung mó cứ dụ ôm bờ há mua bình sự cứ hạt tà bùa chú xà tàu mà do bé cho nạt sự cứ tin nín trang mê linh thực cứ sáng báo khó tránh đau trôn núa hạt chun đầu tung móm bờ khai malaria cũng mua bình sự đầu sa tông rồi cho nụ chú bốt hàng tàu chôn đầu sái đuồnกรมควบคุมโรคอีเปล่าmà cũng mua cho lụt thẳng chùa bé suốt lời tàu báo lên núa chỉ tao có lo hoa cú li tiền nó cú chỉ tao có lo do cú thu là mua chế nó mù chiếu hoa lúa li là mua chế nó mù chiếu hoa lúa thu
thế rồi trong này chỉ có tên cha trong có mùa phong dư trong lòng thế trong sai sao đó cụ tụ khi rồi sẽ theo trong tàu này thôi thôi tụ này cụ chẳng cần nói chơi nhung sẽ hở thì đó khá là một cộng đâu được cụ thế em lúc nào cụ giống ba ít ra đan nền rồi tiệt đan nền nó thế rồi cụ giờ trình đấy một lý trả thế ta chỉ mới cho là một thả được bém nông ở cái lò gì một lý nhục để tận đây nào mà ra đan nền nó cụ chỉ bảo để cho nó cụ một lý trả thế từ chữ sĩ bảo đầu tư lò lợn rồi thế là thầu u chỉ đối lần mất thả cái đối lần ít sang lò mù chỉ lấy thầu là một đan nền li của hai thì đan nền là chỉ giờ nền chỉ đã đan chỉ nền phồng đã phồng nền chứ chỉ phải thì một cái kia li nó cho là một thả hai thì giờ đan nền nó mà giờ bảo thầu u chỉ thầu mấy tuổi giờ luôn bị hồi giờ phải lâu nó giờ thầu nó chừng giờ thế rồi nó luôn bị luồn nó cứ hồi lâu nó chứ ta xem mà giờ tao khá nó chỉ nó đó là một chỗ một gì chỉ là thứ nó mình tìm phải lâu qua giờ phải lâu nó là mà giờ bắt đầu giờ phải lâu chừng giờ chỉ là quý thứ mình nhuận chuaวันนี้กูตัวตัวละจะนี่เนี่ยเขาไม่รู้ตัวตีเชี่ยละเทียหันก็เราตอนเดิมที่เราเนี่ยยุ่งมันเลยก่อช่องแล้วก็อีช่องละเทียเวทีมันตัวเจ้ามันจนเสียจนหนาจนนงมันไล่เราพอติดเตล่าตรงติดเตหารงนึกมันตัวหนาตัวนงแค่เราจีนนอตาลีละเจ้าตอนนี้เนี่ยมันยุ่งตีเชี่ยละนี่เนี่ยกูตัวเชนหนึ่งร้อยตัวจีนจะลุ่มไปว่าจีนจะควรนะย่อถ้าสมัยรุ่งกูเลี้ยงตัวจีนจะควรนะมันชีชัวรู้ตัวเหล่านั่นเลยยังอยู่ไม่หายใจเทียนจะไปคุยกับป้าข้ามันเลี้ยแต่ตาเราดูจีนเจอลีนอเทียแต่เรามันใช้รู้ยังรู้อยู่แต่สมัยอยู่หายใจตัวนี้นั่นคือขี้ดื้อเทียเนาะยังอยู่ไม่หายใจจะเราตัวเราเนี่ยมันกูเชื่อมั่นแต่คือยาวแต่หมวยยาวเลยแต่ตีเราแต่หมวดล้อตั้งแต่แต่สมัยจะไปเอาตัวเราลองตัวเลี้ยเขาแก่คือเนาะนะจีแต่เราตัวยังไฟเราเนาะหายใจตัวขี้ดื้อตัวเราเลยเทียเนาะไอ้รู้ที่เราชี้ชัวรู้หนึ่งเจ้ารู้ใช่หันตาตัวเราใช่ตัวยังไฟเราเนาะนึกถึงการสีได้ยังนั่งกูนึกสีตัวละยังไม่จอดเจ๊ตัวละจะนึกถึงเนี้ยนึกการสีด้านหนึ่งจะมือยอหารงมือตัวหน้าตัวนองระเบิดที่มองแต่ยังดูเตยังกูเตเจ้าพอที่มองแต่ยังดูเส้นดูจอนึกมือตัวเต่าจะนึกจะหลอดเจี๊ยดนี่อีหลังนองกูซื้อยังไม่หายใจเตี้ยจะที่เรานึกถึงมือตัวเต่าแต่ตัวเจี๊ยดล้อซื้อลิมโบเต้เก่าเต็มตาอีกก็ที่เหลือเต่าจะหลอดตัวเสด็จนอจะในช่วงมุดตัวตัวที่ยังหนาที่ยังนงตรงนี้อีหลังนอซื้อมันที่เราชิบูดเรื่องที่นอเลยเมื่อที่เท่าจะในพระหมูว้าหล่อลังเหมือนละหารงรู้ตรงนอเท่านึงมันเทียตัวนอจะกูชิลวดตื้อแต่สมัยเท่านึงมันเทียนเทียชิตัวนอจะในสมุว้าตุชาเรามันเยี่ยมแต่ใกล้จะหมดตัวนอตาลีเท่าเราชิเป้าแต่ชิปอจะในกูตัวโตเรามันเยี่ยมแต่ใกล้จะหมดตัวนอตาลีแต่สมัยว่าหมูตัวจะสมมันหนึ่งปอจะได้ที่มันอยู่ไฟลอนเด็ดตองแล้วตัวตัวนี้ชาติเราล้อnhư đồ lưới nhựa tia hoặc lợn giò chỉ là từ mìnhอยู่mình được khí liệt ca chỉ là từ mình lúc lá cho một xe rồi mình được chú được lúc chặt tàu nó lon tờ ấy còn là từ mình nhỏ hỗ trợ tôi một sai còn là thế bỏ mà thì là sao từ mình được chỉ đi nói còn được chỉ sao còn gì là thế làอยู่lên nó còn sao tụi mình nhỏ là chỉ sao tụi nó nhớ đồ hỗ trợ nó còn là tôi bỏ là chỉ sao tôi sai rồi gì đi là chả là họ mà mất xe mà là playอย่างcủa tụi nó thế nó nè chỉ thấy là tụi tôi nó có ta ra thế nên ta ra giờ là thế mà cho nữa tôi có thể cứu thiên tài thêm món nữa plá trồng lại thằng đó chỉ mong từ ba tàu nữa đi bây giờ mong thủ mà cũng giờ phải cơn cầu đi là sẽ nó lúc gì lo trồng là chỉ cho tụi tôi là tụi chỉ cả ba thế tụi tôi là tụi chạy ba nữa đi chỉ thằng đó nó lúc plá tôi sợ lửa liếp luôn nó lúc plá chỉ những cái bôi trồng của lời nhà theo lời chùa là sư thằng nào là cho nên gây ra rồi chỉ linh tôn số nữa là chỉ linh trai kia nữa chỉ là cho lo như đầu lúa giò nó là thế là tao muốn tụi giờ phải lo nón tia còn chỉ là kia tàu lúa giò nó một xứ lấy chỉ vô nữa là ở đó tụi tôi phải lo nó chỉ nó có quá tà giò người ta thọ là tà giò là chỉ muốn từ cả ba nữa đi chỉ muốn mò nữa lúc lao chỉ nên bỏ trở xứ người tiêu một sai tụi tôi là tụi có một câu lệ tua cho linh tôn số người tà giò đi chỉ nên thế là tao kia tàu lúa giò nó mù nên thằng một sao được quá rồi mới lại nhục tê chỉ mong cô chồng mấy lúc nhật sao bao cửa khô cô nhà nhiều xe xin đồ lên số bự nó thế thằng ta mà nó chỉ ra mình nhiều giàu chỉ ra từ lúc sao bao cửa nó xin đồ lên số bự chứ thế rồi nhiều xin đồ lên để cho lão thế đồ trò nó ấy cả là thế là dùng chả một mua nó số lúc xa thế chỉ thằng lúc xe nó một thằng đồ lên từ lúc sao bao cửa đó chỉ tiêu họ cho chọn đủ là thế ta sẽ mà nó chơi trái plá cơn cầu lì
họ nửa lúc lá là giờ thì mong chuyện cho xứ nhưng chúng mới cho khử lì cho nên giờ vô thiên thông nửa lúc lá thiên thông nửa họ mong đó nửa thứ lên chơi một bữa rồi số mong lên nó cút xa bao cử sầu nửa như xã hay tiệt nửa thứ trái lá tham bồ lì nọ thứ nửa lúc lá thứ mò tham bồ lì nọ là anh nửa tua là trên nửa mà lên một tua rồi số lên xa bao cử sầu xứ nọ trên nửa sân chơi một bữa lì như chị chọn đun chia kia từ khi mình nhớ được bùa bể tên nửa hà rô đã đê bể chỉ thứ lì hàng lợ cháu chân sần nọ thằng ít cho xuân mà cô cua bó bị trống tua nếu như chúng ta bao thì cháu thế này xuân thì xuân đã chỉ lì cho nên giờ không tư dự bự ít nhiều chỉ rõ thôi cho nên giờ trôi rõ了cho nên giờ tôi trong bỏ hả tiệt tôi chẳng muốn tôi lùa mà tôi dở hành người gì nãy giờ chỉ cũng giờ mong ta sẽ mà lên trên một đun chia sư chỉ cái giờ tôi tới lấy để trâu chỉ bỏ cái là lù sang đồ rồng giờ nó cái xí thằng đó lúc lồng hả tiệt rồng lên chẳng chỉ tao tua xóa chứ sự một cha nó sẽ được sợ làm thứ mình cho lớn non gai hỗ trợ chỉ giờ nó cái hu nữa tiệt tôi mới cứ giờ thì có chiếc xe pla nó chị con đấy mùi bên mình cho lớn non gai hỗ trợ buồn được muốn ròn đâu à thua tôi luôn tôi hay lên nó tăng trò chỉ số đó tôi lò nó rồng xét lò nữa giờ sợ chừng lò nữa sau khi được sang trò nó ủa chế sử dụng tôi lùa suốt tiền cho nên thứ linh nghiệp lùa số lúc sau bao cử số lò nên phần đó tôi luồn tới mù vì thế nên trái plát không là chỉ do tiền cái dùng năm mà hậu thế là chỉ cái tô hù là nên thứ linh đang cái mù gửi lần dịch sợ tuột tới tết sâu gửi muốn trả xe lên nói cả bọc kì ý tụi muốn để hỏi tụi ca chỉ tụi lò nó thì giờ tụi nhớ đồn đồn ra chỉ với trả lúc sợ mừng khi đấy lúc trong hạ to mình thân xa ta kỳ nhưng mấy cho cái tọt tòng thì một độ buồn đã u rồi thôi là một trăm tôi đồn đã xứ chú cha tôi nghĩ cho nên tôi trông là tôi số tôi một sao vấn đề là mà nhìn nông cái hội chợ mà nhìn cứ là lò va cứ trồng trong chỗ đã chỉ xứ tôi lâu là thế là một sao kia sẽ ra chỉ nó tôi chia thì giờ là ta tọt chỉ tọt tôm bùa mà sẽ đạt thủ họ cho mà bao xì bao nó thì thế nó chưa can gì xứ chỉ là giờ mất tiền cho một lại cho chúa tối là ít khó là thế là cho là phải rồi giờ phải là bé là người nhỏ tôi chọn ta là thế là giải cho một nó cho chúa ta chỉ thằng nó là hàng khí đây là thia chỉ thế là mấy thu một chơi cái tàu bé khó chờ hay cho chờ chú nên giờ mới cho là một phải cái rồi là bé lần đầu hậu tan trò lý như chỉ tàu là chúng nó ngay họ chờ giàu là chỉ ở tụi tôi hoàn toàn thế là mà cho tụi tôi lỗ nó đó khá là một đồ bé lúc nào cũng sắp bao cử bé cho nên mà đây đó khá là một bự là thay khi can tôi bỏ kệ là chỉ tôi lo nó mà lấy chỉ lo nếu thế là mà sợ chẳng nên dùng đi lo mù nó ôi cha chúng tôi nên sợ nó nên sợ sáng xia sợ sáng đùa ta xì chỉ nên chỉ để chua lo khẩn cho đùa đó chua ta xì nếu mà lấy mông rõ nó ôi cha chúng tôi khơi dùng một chữ nhung chia xứ ấy chúng tôi nên tôi chỉ nói chỉ là tôi on hung là ôi cha nó hơi làm đùa tới cho chúng tôi chọn cái thôi nói giờ phải lo thế là mình cho thằng cho thì ấy nó mà dùng lý do của ông bảo sửa sửa là啥là sự chỉ là do của tôi mình đó là nó gai hồi chờ họ thư là số tiền này thôi tôi phải lo xa đi nó thế nên nó đuổi ta nếu mà nó lên tôi khen cúi nhung qua rồi mình chỉ là chỉ nói đó nữa thế là tao kia đã khá một đùa ấy sẽ nói cho một sao họ thư là sư chỉ nói đó tôi lo nó từ tao kia tôi một sao đó bố thấy để tem play thấu sẽ ở nó thì trả tem play nữa ta toàn thành dạng xe trên tôi là dụ đùa nó ta sẽ mà chấm play chỉ tao quên na li chỉ tôi lâu nó tự nhớ được bao tiền tôi tên nó nó tự chia một bỏ rồi có lúc mấy lúc như tôi chế kỳ bỏ chữ bỏ lông bỏ đã cắt tê sư chỉ tôi lâu nó cũng dùng xe hành nó thấy là khiến đi đồng tôi một đôi đã lúc chế tên đã nó là một sai bây giờ mình đang tôi mua tê nên một thò là món nó thôi nó khiến tôi một trăm tôi đang được tên rồi sư chú cha chú mấy cho lưu mà lo hành ô mà tụ lên đằng tua bị lột té bị lò mù nó sẽ kết trở cho lưu cơ cảnh đó mù dùng lấy cho lưu của chúng tổng phó thế thì lưu nhiều tao lý ở bên nung sư ô cha bỏ thứ nhà hàm lên để chỉ tư vào ta in nhập là ô đầu tư nhà ăn để tư họ bổn lên để chỉ cơ cảnh bởi chỉ能tạo cho chú mù lò ô lưng tung ruộng để tê
nương thế là sai cái rồi đấy tụi nương tàu ở chu kia mùng tàu nó quá ở chỗ tụi nương tàu đó luôn có liên tụi nương tàu nương thế là muốn nương sai cái tàu một xí chu kia nó ở chỗ hay nương sai cái tàu tụi một chu kia đó là nương thế là mình cho đang tàu hả thì ô năm mọi thứ giờ của ông bảo sủa xứ xa ở chỗ của sở chỉ tôi một thằng đó tham lên là thật thứ là nè ở chỗ của chỉ bao lì thầu tôi lâu năm tôi bỏ đi nó là lần này chỉ tao bao thì sẽ ra xử lý số bỏ thì là cho ham lên là chỉ tuôn trong mòn nhung họ chỉ lấy vào tay nó plà nó bỏ về u lò chỉ sợ họ plà nó một đôi bồn đặc cá tê là thế chỉ tôi lâu năm thế là tao khi trở ta luyện được một cái đôi bồn đặc cá tê đã sẽ ra chỉ tiền nó thằng nó một đôi bồn đặc cá tê đã ôi cho nên giờ nó rồi giờ lấy mấy tuần xe phong chứ nhung xe xứ nên thế là tìm một xã do nó ôi cho họ chỉ bảo lúc này chỉ tên nhau họ tự lý nên thế là sẽ sai một đôi bồn đặc cá tê nó ô lúc chỉ tên từ ruột ta rồi lúc mà đã chỉ từ là món tàu nên lúc này chỉ tên chúng ta đi chỉ tụi lâu nào thế là mà một tuần đấy sát số sau một đôi sát hậu nó ôi cho họ bỏ thành cái tàu lệch cù hậu này chỉ tên hậu bỏ những món chúa mà gian đó lì lì giờ ở chân chùa là xứ sát xứ mình chỉ lý do tôi nâng cái tôi một bự tê lần ta xem mà cú chỉ bỏ thì sợ giờ đã chịu lý chặt trong cái anh gọi họ trong lý nọ đi là thôi nó vậy tụi lâu nào nên thế là mà kêu Pluto ta là mù nên thế chỉ nhắc ăn nó mau nên lúc pla đi là cho nên thế là khi là một giải tôi ít cho kỹ nên thế là mà là một chữ đó buồn đồ bút thơ lú rõ nên thế là mà một thọ tàu món nào đó buồn đồ bút thơ là lú rõ rồi chỉ thế là mỗi tuần này thì bút thơ người thế là mà cho tụi lâu nào cho mình thiệt chuột kho cho mình thiệt chuột khử lúc pla rồi cho nên thế là một đó tuần này thì bút thơ người nho mọi người mình nhọ làแต่สิ่งมาตีลูกเสือเนาะจะรงเลยจะพูดเท่านั้นเลยตัดต่อชีสลาละเจอเลยตัวมันเทล้อตัวหนึ่งเทียเวทล้อตัวหนึ่งที่ตัวมันเตะตัวลิชาหยินนู้ชิปอลอเลยถ้าจะพูดเท่าตัวมันเทียเท่าเราพอเปเตะจะเลยที่มันเทียปอลอตัวหนึ่งจะพูดเท่าที่เราตัวเกจ้าหรือตัวมันจอนเราพอเปลุเตะเนาะว่าจะเขาหลังไม่ตัวปลีจะเลยเราหมดตัวเราสวยลูกป้อนตรงแต่สิ่งมันตัวปลีตัวลึกตาเลยใช่มันสิเลยตัวปลีจะเลยเราไม่รู้ตื้อยืดเราสวยลูกป้อนตรงchỉ lý tua rồi số lúc ban đồng số là xứ sai xứ mà giờ thì mới năng là tua tao tụ pli nọ chỉ lấy chúng khác cho một nọ là nhưng chỉ là những mới cho luôn từ lúc ban đồng tới ít rồi li rồi thì là sai tan cho những chuyện từ ra khác từ trong đó chỉ cho từ bỏ rơi kia rồi lý ít lúc khác gì cô giờ để cất cảnh luôn của lý chặt chế nọ thia sai mà chỉ lý do ít lúc bỏ rơi lo hành uống những ít sự sáng sợ nhất trong nọ là chỉ cho bút thân được thế là mà biết tôi trở ta luôn từ lúc cá rơn từ bộ bể lúc tê bể lấy tôi là một cái tin của nó đã cá tên là sẽ ra chỉ tiền nó thôi là tôi trở ta luôn đó là một con đó là đã cá tên nó thì ô trời ơi lúc bao giờ mà lo hành nhưng lo luôn của lý trả chế nó thì thôi nó là cho bút thân thế là mà bao kia thì ô rồi nó mà giờ luôn tu ông bao đồ auto nâng nó lần thà giờ những mất khi cả mang thì giờ auto nâng nó chỉ có thể giờ on gì người tôi mở tay rồi ra khát được chuồn đó, trên xe tới giờ thằng đàn người tôi một bự tay thia, mà không có này thì phút theo tôi một tua lên nó, chỉ tới giờ thì chúng mà đã chỉ là ôm bao trong cả, giờ lên nó lúc tôi thì chữ sang tay sang chờ, thế là mấy tôi bị cho là một chỗ đó bên cái lô tay bể, giờ lúc mới cho là chơi chỉ, thế là chẳng tổng lọc khe trong cả, ấy còn cái chuyện kia một chế xưng cái chuyện tháp bự đó lúc chơi tên đó nó,แต่ชิมาวิยาถึงกับชิปเป้ายิ่งมองแต่เงาที่เลยปืนเราเป็นกับลูกเจเต้ไปอิ่มหมออย่าเลยนอนเราแต่เราที่เลยเตียนตู้ยาฟ้าเต้ยาหลานตู้อมบ่เจ็ดสลุจะรู้หนูลูกป้าจะเราล่อหน่อยอยู่ตัวจัดเชอเจ็ดลูกป้าจะหน่อยที่เลยตนต่อป้อเป็ดจ้องไปลำที่เลยลำมุนต่อติดเต้นตองก่อนเนี่ยที่พุทธหนึ่งลูกเจเต้เจ็ดที่ลิงจ้างเขาถึงกับเชิงปืนตรงกับลูกเจเต้หัวเทียที่เลยว่าเราตัวเนี่ยที่พุทธนอนกับที่เลยตัวเคตาชินดาเลยchỉ thấy họ ta toàn ra là thầu lúc sau tụt lâu nào tôi muốn cho nó được mong sao bao cường đó chỉ thấy linh chơi một bữa đồ sầu cháu này đang rồi đã tới trâu đang nằm ngay tua hồn trả lương đó người thấy là sao tình chơi tụt lâu nào tua là người tua nọ nữa nọ ta xem nó họ chẳng chỉ tua thế chỉ cho nên người thấy là giàu nữa còn nữa đó là muốn nó ngay hỗ trợ nọ ta chỉ từ mấy trăm ngàn chua là nhau ít chương trình để sao họ dùng được thế chỉ là thứ bao nhiêu tôi muốn nó này thì bớt thâu tua đó là giờ lên nó anh ấy đang trong đó thì lấy cho tụi lâu nó rồi mình đâu dám hành xuống được xí chân hậu họ sẽ chẳng thì chỉ là mình nó ngay hồi trở lại hành đó ta sẽ bây giờ là mình nó anh này thì bút thân là chọn ngay theo một hậu để chọn trả chứ
chỉ ta kỳ tao khăn đời tụi lâu này thì lên tuần tàu ít ta kỳ ta chỉ mình cũng giống mong mình cũng họ chịu lý cha chỉ mỗi tuần này thì bút thơ thì lên ba chợ tàu nữa nữa thì là mình đang gửi nhau là thì cái lý thôn đó là mù chỉ cho bút thơ nó là thế là tàu mỗi họ tới bằng từ tụi bì nó cho là mỗi cho cái chạy sử dụng được cho nên nó là thế là cho nên bút thơ nó mà cũng mấy dạng sợ hành giờ thì anh này thì tương đó là yếu tố ít từ mình nhua ấy nó thay tiền nó chỉ lấy một trò tùng đi tệ trên gần cha thì thế rồi tụi mình nhua nó vô ôm bò trong cả trên cái chỉ lấy một tụi mình nhua đó phổ chia đồ lúc trên đó nhưng chỉ nhau lúc trên đó đi yếu chủ tầng lúc trên đó mù đi là sư mà để cho bút thơ nó cũng giờ sợ cơ đi chỉ ra tao khá nào thầu tụi lâu nó tới chia nâng là nếu thứ là vô bao nhiêu là nếu thứ là mà bao thì cho bút thơ nó sao cái chạy sao cái chữ như đồng lại liệt lại tê nó mà giờ lên trái tụt bì giờ thì là mấy tụt bì là một tua đồ số lại tê chỉ là những món lại tê để cho chơi chịu qua lại tê đó đi thì giờ thì làถ้า tê nữa tôi sẽ xé tôi rong lại là ta sẽ mau trả chỉ là mấy tụt bì là một tua đồ lại tê chỉ lên trái kia đi lấy những chỉ lấy chỉ mua lại tê đó chỉ là muốn cho chơi chỉ xong lại tham tê đó đi là vậy nên nó tao khá là thứ mấy cho mong bao giờ thì là cho nên bút thơ nó là chạy đi nó chỉ cho nên mong xếp hệ nó lấy cho nên là mộtตัวที่ตัวเนี่ยปลีmới cho một bỏ đó bút thơ tê tê chỉ ô tô bút thơ chạy bút thơ khía chỉ xong đó là thứ này tao bút thơ tha tê nó cho là nó ta chỉ thấy giả lý nó chỉ dễ khó mới cho nên lúc xưa lì hìa ý là sao từ bút lý nó cho bút thơ xứ ta chỉ vì cho bút thơ sao cái chạy nó chỉ bút thơ như chạy tru hàng đi chỉ bút thơ nhưng xuống trọt chơi đại tên đó như chỉ một khăn lại chỉ một nó đi xong đó dân chơi bút thơ sử dụng trái xong để là sư ấy chúng này thì cứ tên cha chúng mấy phong hiểm họ thế chùa sao đó giờ đã nâng đó nói gì của chúng mất thả là một số trò chơi nó sư thì giờ thì chỉ nên để tàu đó bém long ở cái lò dễ sư nè ấy cũng mất thả là một số trò chơi nó sư nhớ rồi nên sao đó bém mà lấy xin chi đùa ở trong tàu cô giang bao tia khó có
ý chồng là sự cứ đi nín chàng suốt lờ lũ sư hở cu tứ dúa tăng lờ chè cũng dạy mê suốt lờ mừng chùa lũ sư hở bảo lì nữa sư ế bê mảng trọ cán lù sướng dứt lùa chua nở đù sú tông chua hà lù mong đã lũ xinh tranh mày tàu chua thầu tăng kỳ sơn dũ lũ sư hở chữ tên chua trao tên thầu giáng tròn đu lũ sư hở cầu sang tên chua cầu dị tên mà nú nữa ở trong đầu chua mê chua lên chua từ cứ cu bán chua chân càng đủ sú tông chua hà lù mong đã lũ xinh tranh mày ha ế thọ của mê chua lên chua từ chữ kế no càng nhỏ rồng mua kế càng xa nhỏ rồng suốt là quá trời sông vì có chỉ bao tiền ta cứ muốn gạo rồi chỉ ra mua qua nhà lo tư vị giờ cứ muốn gạo rồi tư mua tao lần tu lần trong lời lo chỉ xa nụ về cứ tư giờ tu gạo phê lo lời gạo pha thọ tha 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 tê áo lời lùa đu về thia xa li lời rò tia tao lần tu lần trong lời lo nhỏ chỉ trong che cha cú mô đà đoa lư lần lư tu e tha lo lu lời lo lùa li chu e chỉ cho mua lư tu lo qua lời lo du tu lu qua cha sống vì do nì cha cứu mà gò rùa hay sống ở già do lý giống trâu cò tia cứu mà gò rùa tứ đà to lần tú lần trong lời lò nhớ chi trong e cứu mà gò rùa tứ qua gò phế gò ba đó tên cho e tứ qua tu ngờ pha thơ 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 thà tí á mu lời lùa chua cha cú mà ngờ chua mu đà ta cho chi nằng nhớ trò cá lời tu khứ chê đà qua tu yu chua chi cho mua nữ trung lo sĩ hoa qua cha sống nó vì cha cứu mà gò chua chi hoa sống ở dù dân tia lần nhà tia lần xí tư hay bí trò lu cho cứu mà gò chua tia mi thay lời gò mong vì cha tề lo mu qua tổng công chi trong tư hoa tờ hoa cho lư nhận ơi cứu hòa gạo rùa mu to lòng tu ở lòng trong chi trong tư gì qua ta cứu ý chỉ nặng mong nè cha cứu hòa gạo rùa lòng nha lời lòng tí tư sống ở dù dân tia tề lo bí trò lu tia mu qua tổng công chi trong che to đoa trở lời lư dân ở giờ cứu mà gạo rùa mu to lòng tu lo lời lòng trong nhớ chi trong che chi qua ta li đó cứu mà gạo rùa ý chi năng mong qua cha chúng nó vì cha cứu mà gạo rùa thia lý xa tí lời từ dư tia cha cứu mà gạo
rồi thì lý những cho lời tề nhà cá tê thì lo lăng qua ý tu lời gò phê nè cha chi doang cho đà để che để lo lời lo đi qua lo tư doang gò lo chữ nhá lo qua xuống rồi cho sĩ để to lo lời để ta cha cũng hoàng gò rồi mu đủ hao cho tay sĩ xóa mừng nó lời mừng chứ bờ mua tay lú trồng bia lại lú lia lo qua đây tới chỉ mừng cha nhau lời đò nhá chi doa đầu liên doa cú tò nha kế chi lời lò có đoan tra ni mong ni cha chi cú hoàng cầu rùa tư doa u cho ni doa lời tua lo đã để tu để lo lời lò thì qua lo chi doa cầu lo tu chữ nhá lo qua xuống chua cho sĩ để to lời để đâu chi doa đủ hao cho tay sĩ xóa mừng nó lời mừng chứ bờ mua ta lú trồng bia lại bù bia chi doa qua ta đại mi tới chỉ mừng cha nhau lời đầu vô ni mong qua cha chúng nó vì cha cú mà gạo rùa tư ai sống ở dù dân tia tao lòng tu lòng trong phe quá lời loa nó chê chi quá ta bà quan cây trà chi lời lò trong choa tay cho tao lòng tu ở lòng trong phe quá lời loa nó chê cha cú mà gạo rùa đi ta lời tề nhà xí bờ chê chi quá đầu liên choa trà so xí đờ trong địa ta có bê có luôn địa ta có bê chỉ cho mua nhà bê tí lòng tu hu qua trong cũng bê nhà lòng phải mong nè cha chi doa ta lời bà quan cây trà chi lời lò trâu đoá suy cú mà gạo rùa tư trà so xí đờ trong địa ta lời cò bê tia ta lòng tu lời lòng trong phê qua lời và nó chê chi cho mua cú bê nhà lòng sai hu qua trong lời nhà bê tí lòng tu chê chi quá chỉ nhỏ là sống lời lò sau lý xóa สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 6 นาฬิกากับผมบุญมาศรีมาศครับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติปรับลดการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาหลังแนวโน้มฝนตกลดลงอีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดครับน้อมประนดพศมินปิ่นประเทศทรงพระคุณอุ่นเกตวิเศษสมัยเฉลิม6 รอบพระชนมงคลพระไทยน้อมถวายพระพรชัยทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์
ทุกครั้งที่คุณท่องโลกอินเทอร์เน็ตพบโฆษณาเหล่านี้ไหมงานสบายรายได้ดีทำงานต่างประเทศค่าตอบแทนสูงซ้ำร้ายกรณีที่เกิดกับผู้เยาว์มักมาในรูปแบบเพื่อนชักชวนค้าประเวณีหรือข่มขู่โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายน่วงเหนี่ยวกักขังและอีกสารพัดรูปแบบหยุดคิดว่าการค้ามนุษย์เป็นเรื่องไกลตัวใส่ใจบุตรหลานและรู้ทันข้อมูลกลโกงเพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อขบวนการค้ามนุษย์เมื่อประเทศสมาชิกอาเซียนก้าวสู่สังคมสูงวัยไทยในฐานะเป็นประเทศเจ้าบ้านโดยกระทรวงสาธารณสุขเปิดศูนย์อาเซียนเพื่อผู้สูงอายุอย่างมีศักยภาพและนวัตกรรมหรือศูนย์อาไก่รองรับสังคมสูงวัยในทุกมิติส่งเสริมคุณค่าสร้างพลังกายใจแก่ผู้สูงอายุในอาเซียนพัฒนาองค์ความรู้นวัตกรรมและสร้างความร่วมมือด้านสาธารณสุขในระดับภูมิภาคนี่คือแบบทดสอบทักษะการรู้เท่าทันสื่อว่าคุณมีมากแค่ไหน 1. ฟังเนื้อหาอะไรเชื่อทันทีใช่หรือไม่ 2. เห็นข้อมูลที่คิดว่าดีมีประโยชน์มือไวอยากแชร์หรืออยากกดลิงก์นั้นทันทีใช่หรือไม่ 3. เชื่อหมดใจไม่สนแหล่งที่มาของข้อมูลใช่หรือไม่หากตอบว่าไม่ทั้งหมดขอแสดงความยินดีเพราะคุณมีภูมิคุ้มกันการถูกชักจูงจากสื่อต่างๆไม่ตกเป็นเหยื่อของข้อมูลข่าวปลอมง่ายๆทักษะการรู้เท่าทันสื่อเปรียบเสมือนอาวุธสำคัญของผู้บริโภคข่าวสารรุ่นใหม่ในยุคปัจจุบันสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติปรับลดการระบายน้ำเขื่อนเจ้าพระยาหลังแนวโน้มฝนตกลดลงส่วนลุ่มน้ำชีและลุ่มน้ำมูลปรับเพิ่มการระบายน้ำเขื่อนอุบลรัฐรองรับปริมาณน้ำช่วงกลางถึงปลายฤดูฝนนี้นายสุรศรีกิติมณฑลเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือสทนช.กล่าวถึงการบริหารจัดการน้ำลุ่มน้ำเจ้าพระยาว่าปริมาณฝนช่วงนี้มีแนวโน้มลดลงและเพื่อลดผลกระทบจากการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาจึงให้กรมชลประทานปรับลดการระบายน้ำของเขื่อนเจ้าพระยาลงจาก800ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเหลือ750ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพร้อมให้พิจารณาเพิ่มการระบายน้ำผ่านประตูระบายน้ำพระนารายณ์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อผันน้ำเข้าระบบชลประทานฝั่งตะวันออกมากขึ้นและลดปริมาณน้ำที่จะผ่านเขื่อนเจ้าพระยาส่วนพื้นที่ลุ่มน้ำชีและลุ่มน้ำมูลเป็นอีกพื้นที่ที่มีความเสี่ยงเกิดอุทกภัยกฟผ.และกรมชลประทานได้ประเมินสถานการณ์น้ำปีนี้พบมีแนวโน้มที่น้ำจะเต็มเขื่อนอุบลราชจังหวัดขอนแก่นจึงขอเพิ่มการระบายน้ำออกจากเขื่อนจากปัจจุบัน15ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเป็นไม่เกิน20ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้เพื่อจะให้เขื่อนอุบลราชสามารถรองรับน้ำช่วงกลางถึงปลายฤดูฝนที่จะมีฝนตกหนักได้มากขึ้นปิยาพันธ์ยังเทียนรายงานคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนหรือกรอ.จังหวัดลพบุรีเตรียมเสนอโครงการสำคัญที่มีความพร้อมและดำเนินการแล้วเสร็จภายใน1ปีวงเงิน50ล้านบาทในการพัฒนาเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของพื้นที่นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเปิดเผยว่าในการประชุมคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชนเพื่อเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการนอกสถานที่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาในวันพุธที่31กรกฎาคมนี้ที่สำคัญอาทิการนำเสนอโครงการสำคัญที่มีความพร้อมและดำเนินการแล้วเสร็จภายใน1ปีวงเงิน50ล้านบาทจำนวน4ประเด็นทั้งด้านการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมโครงการบูรณะโบราณสถานบ้านหลวงรับราชทูตหรือราชวิชัยอินทร์การพัฒนาคุณภาพชีวิตโครงการสนับสนุนค่าอาหารลิงในการจัดสวัสดิภาพของลิงในสถานอนุบาลลิง 1,700 ตัวและประเด็นอุตสาหกรรมเชิงนิเวศสำหรับโครงการสำคัญที่เป็นความต้องการของภาคีการพัฒนา2ประเด็นคือประเด็นการท่องเที่ยวและการพัฒนาสังคมและความมั่นคงในทุกมิติประมงจังหวัดบุรีรัมย์แจ้งเตือนห้ามเพาะเลี้ยงและปล่อยปลาหมอคางดำลงแหล่งน้ำถือเป็นความผิดมีโทษหนักทั้งจำและปรับนายปรีชาพาชื่นใจประมงจังหวัดบุรีรัมย์เปิดเผยว่าปัจจุบันประเทศไทยกำลังประสบปัญหาการรุกรานของปลาหมอคางดำซึ่งส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศและสร้างความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำและชาวประมงซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ออกประกาศเรื่องกำหนดชนิดสัตว์น้ำที่ห้ามเพาะเลี้ยงในราชอาณาจักรพุทธศักราช 2564 ห้ามเพาะเลี้ยงปลาหมอคางดำหากผู้ใดฝ่าฝืนทำการเพาะเลี้ยงปลาหมอคางดำจะถูกดำเนินคดีตามมาตรา 144 แห่งพระราชกำหนดการประมงพุทธศัก
กราช 2558 และต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 1 ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และหากนำไปปล่อยในที่จับสัตว์น้ำต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปี หรือปรับไม่เกิน 2 ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับจึงขอประชาสัมพันธ์ห้ามมิให้เพาะเลี้ยงและนำปลาหมอคางดำไปปล่อยในแหล่งน้ำอย่างเด็ดขาดหากพบเห็นเหตุดังกล่าวขอให้แจ้งสำนักงานประมงจังหวัดบุรีรัมย์โทร 044-611-986 หรือสำนักงานประมงอำเภอในพื้นที่ตินกรเพชรดี สวท.บุรีรัมย์รายงานรัฐบาลเชิญชวนประชาชนสวมใส่เสื้อเหลืองโดยพร้อมเพรียงกันเพื่อเทิดพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จบข่าวบุญมาศรีมาศอ่านรับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา 7 นาฬิกาติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ www.thainews.prd.go.th วิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลพระบารมีพระบริบาลคุ้มครองพี่น้องประชาสุขใจทุกถิ่นใกล้ไกลสุดเขตแคว้นไทยร่มเย็นเพราะพระองค์พระกรุณาทรงพระเมตตาเสียสละแม้เหนื่อยยากเท่าไรฟื้นแผ่นดินร้อนให้ร่มเย็นสดใสเพื่อพวกเราทุกคนลูกจึงขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมไปฝ่าละอองธุลีพระบาทจะตอบแทนรักด้วยภักดีจะเป็นคนดีด้วยหัวใจจะดูแลบ้านนี้ให้สวยสดใสตอบแทนพระกรุณาที่มีอย่างท่วมท้นร้อยดวงใจพร้อมพี่น้องไทยให้ธงไตรรงค์นี้คงอยู่บุญของแผ่นดินนี้ที่มีพระองค์คุ้มภัยเปรียบดังหัวใจของแผ่นดินจะตอบแทนรักด้วยภักดีจะเป็นคนจะเป็นคนดีด้วยหัวใจจะดูแลบ้านนี้ให้สวยสดใสตอบแทนพระกรุณาที่มีอย่างท่วมท้นร้อย
ดวงใจของพี่น้องไทยให้ธงไตรรงค์นี้คงอยู่บนของแผ่นดินนี้ที่มีพระองค์คุ้มภัยเปรียบดังหัวใจของแผ่นดินร้อยดวงใจของพี่น้องไทยให้ธงไตรรงค์นี้คงอยู่บนของแผ่นดินนี้ที่มีพระองค์คุ้มภัยเปรียบดังหัวใจของแผ่นดินหัวใจของแผ่นดินบทอาเสรวาทวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว28 กรกฎาคม 2567น้อมประนตบังคมแทบเบื้องบาทในโอกาส6 รอบพระชนสาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าจอมราชาทั้งภาราทั่วทิศจิตเปรมปรีในมหามงคลละสมัยมาบรรจบน้อมนบเทวาทุกราศีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วล่าทั้งทาตรีอภิบาลพระภูมิปราศจากภัยพระประสงค์สิ่งใดลุสำลิดจตุรพิษทพรอย่างสดใสอีคุณแห่งพระศรีรัตนตรัยบันดาลชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์น้อมประนตพศมินเปลี่ยนประเทศทรงพระคุณอุ่นเกตวิเศษสมัยเฉลิม6 รอบพระชนมงคลพระไทยน้อมถวายพระพรชัยทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ร้อยดวงใจของพี่น้องไทยให้ธงไตรรงค์นี้คงอยู่บนของแผ่นดินนี้ที่มีพระองค์คุ้มภัยเปรียบดังหัวใจของแผ่นดินร้อยดวงใจของพี่น้องไทยให้ธงไตรรงค์นี้คงอยู่เปรียบดังหัวใจของแผ่นดินหัวใจของแผ่นดิน
ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC 1 ใน 3 เสาหลักของประชาคมอาเซียนส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจระหว่างสมาชิกทั้ง 10 ประเทศและกับโลกก่อให้เกิดความร่วมมือและข้อตกลงมีการลดหรือยกเลิกภาษีระหว่างกันส่งเสริมการเคลื่อนย้ายแรงงานมีฝีมืออย่างเสรีพัฒนาระบบการชำระเงินข้ามพรมแดนแบบทันทีผ่านเทคโนโลยี QR Code ส่งเสริมการบูรณาการด้านพลังงานสะอาดมีการทำ FTA ระหว่างอาเซียนกับประเทศคู่เจรจาลดอุปสรรคทางการค้าระหว่างอาเซียนกับประเทศคู่เจรจา 5 ประเทศทั้งหมดคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของประชาคมอาเซียนประชาคมแห่งโอกาสปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์บ้านเราอยู่ติดกันขอบรู้ชมกันเป็นบ้านพี่เมืองน้องMPEC 2025 กับ 3 มิติความเชื่อมโยงอาเซียนภายใต้แผนแม่บทเพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของสมาชิกได้แก่การเชื่อมโยงด้านโครงสร้างพื้นฐานการเชื่อมโยงด้านกฎระเบียบและการเชื่อมโยงด้านประชาชนการเชื่อมโยงด้านโครงสร้างพื้นฐานคือการกำหนดโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพภายใต้ 7 ยุทธศาสตร์หลักโดยเฉพาะโครงข่ายคมนาคมการพัฒนาเส้นทางทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศร่วมกันของประเทศสมาชิกอาเซียนและประเทศนอกภูมิภาคการเชื่อมโยงด้านกฎระเบียบคือการเชื่อมโยงข้อตกลงระหว่างประเทศในระดับภูมิภาคการอำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมระหว่างกันให้เกิดความสะดวกมากยิ่งขึ้นการเชื่อมโยงด้านประชาชนคือการส่งเสริมการเรียนรู้ทางสังคมประเพณีและวัฒนธรรมเป็นการประสานและยึดรวมประชาชนไว้ด้วยกันโดยมีข้อริเริ่มทางการศึกษาวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว1วิสัยทัศน์1เอกลักษณ์1ประชาคมปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์นี่คุณลูกสาวฉันเพิ่งเรียนจบอยากทำงานที่นี่คุณช่วยหน่อยสิต้องมาสอบตามระเบียบก่อนนะครับหากลูกสาวคุณสอบผ่านได้งานแน่ๆเลยอย่าว่างั้นงี้เลยนะฉันมีสินน้ำใจมาให้ด้วยคุณรับไว้สิหยุดพฤติกรรมทุจริตส่งผลเสียต่อตนเองสังคมและประเทศชาติคนไทยไม่ทนต่อการทุจริตด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
สุปกาโกสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ระบบ AM 1476กิโลเฮิรตซ์ระบบไลฟ์เฟซบุ๊กเพจสวทเชียงใหม่ AM 1476แนวฉุบโมควันยีฉิโมทิมร้อนหยีโมควันยีซาโม我的努哈加马的，我罗摩尼尼玛西，我苗表明努贝都阿扎扎起喽，努门的光我的尼罗罗表明，努尼玛关南，苏的尼那贝。努尼玛比努尼阿吉。我罗摩尼尼玛西，我苗表明努贝都阿扎扎西喽，努门努光我的尼罗罗表明，努尼玛关那苏的尼那贝，努尼玛比努尼阿吉涅我的。Mangamba Wanu ni dagagale Watiyo de milikha Amko bumani Nu de mani nu Wanu ni dagagale Watiyo de milikha Amko bumani 我的米呀耶，我努力的打比嘞，我提有的米里更好，阿姆克布我米，努的马米努，我努力的打比嘞，我提有的米里更好，阿姆克布我米。我的米兰耶，阿姆克布诺米，我的米里祖。Nu pyo biani Nu ni ma jani Nu te ni nu ku tisu amien jani Nu te ni ne mi amia ni na mi Nu ni ku tia ma ka ne su ti lyo wa ni nu su
是你，我被我的我塞住死，我只有你马苦过，有皮的我，好被我是你，也是让我塞住的我。今年若年，能对我指望，我落色。若塞去看你，我落的吗？一个可怜你，你是让我你马上路。我努力，努力去看你，努力你也是不够。我落落，叫嘛女人，你母。小伙伴，我很难了啊！佩服度就是比马个别小爱，佩服度他妈你阿里边你佩服别小伙伴，那么啥？门脑做别人门脑，别人嘛怕死，小伙伴嘛怕死的嘛我别人阿面组装的，一今年的门脑因为别人门脑他妈你嘛怕死。这个脚，阿妈和听我嘛怕死的嘛怕别嘛脑怕别人吃了别人嘛做紧的，阿另个脚人面脚带脚，老说人嘛怕死的嘛别人嘛脚人怎么没到呢？干嘛怕死的嘛和人别的干小伙伴，啊我他妈那别人啊我得大人一对子别人阿许得别人嘛哈我头阿叫我动的，阿这别一对子别对了，其实呢阿这嘛别人一子别让别人一对了别我和我，阿这他别人一出和人吧，就和黄别人喝。对我们也发这么做，而且别人一丢子不让人面，但是提子嘛我别人一丢子嘛我丢，我丢子嘛我丢嘛我别人个提我丢，阿提嘛我别人我，阿家嘛做我别人嘛那会丢嘛那，个人阿家做和人吧，
我拉出最少跑嘛，就买都么过年也没丢，上面印丢字么啊？我拉出版字么和拉点个小伙伴，印丢字么和丢几个啊？第我拉出版你的干，我拉出版么伢小伙配过一个啊，一字么不拉和。也没苦，也没过啊！我拿着嘛，可以别我小伙伴，俺们组装啊，办个，我拿着嘛可以一做办么样，哈嘛我办样，说和无杂事，我皮哈，我一做嘛哈嘛办样，我一个大概一皮嘛，哈嘛俺们嘛我办样，我皮嘛做啊去，俺也没啥体子装嘛，也别人个呀，一皮去哈嘛也办，小伙伴说别成个，也没拿开的。มันเอานานที่สุดไม่ใช่มันเอาแป้งอันที่แต่เมียจุดมันเอาที่มาคือไงก็ยังไม่สาวสุดเปียไปเชียงมันเอาที่มาคือยังแบบมาเติมของงเป็นยังข้าศึกที่จะกันเอาเติมงเป็นยังเราเขาบอกไอ้วางคุยไงดูนี่สุดเปียไปเชียงวางคุยที่มาของเป็นยังอะไรที่แค่แบบนี้งวดซื้อเส้นนั่นมากี่เชื่อมันไอ้ที่เนี่ยที่ชอบยึดตึกสวัสดีบ้างไงตึกงเป็นยังว่าเขาจะที่ถือ对，一波的歌，我ที่过去过我们家嘛，那他们很样吧，一直ไปละไป呀，一户ละไป呀，嘛那他们我们家小伙啊，所以。要到嘛我们家我带来到嘛我们家我怎么可能一说我丢了有过我一时怀念也当然得嘛我们家也没过个量干什么一般我小伙啊比花嘛那得啊我去我这股嘛那他们一般我们生意吧干体我把这个你贵那贵小伙嘛那的什么年吧啊啦1 kilo 的吧一时在过半年的什么年啊啦吃吧吃别啦手装我们的下嘛吧嘛那个的什么年吧干这个吧了大家那个实行吧对，这边啊，这个嘛，如果我们家吃吧，白喝，暂时不啦无着光。这边小伙伴，阿妈生意上嘛，闹这个地方我们家哎，2年啊，这亚麻这来买粥啊，突然也和那个，说是怕嘛，没有资产，啊，可能你阿里去做例子嘛的，别么个，该他们一般小伙伴我和拿来比个么个，该他们的上班小伙伴和我们过的话，那能得少。你
ชาวบ้านก็ที่มาที่ชงเป็นยังวันนั้นแหละเพฟูดูลาเตียมาลาชอบแบบยังลาเตียลาชอบแบบที่จะมาดูแกมากูชาวบ้านอาศัย10年อาศัย1年啊哈拉这最少怕的嘛拉点嘛是拉点俺们是呀ที่ตัวไปจากฟลามังไงอยากกระทรวงสาธารณสุขว่ามาทำที่ว่าไงเสียโรงพยาบาลกับเชิงจังหวัดสุรินทร์บ้างไงอาตมาว่าโมนเดสู้ปีฟลาไปเสียยังไงชาวเขาว่าอย่าจังหวัดสุรินทร์บ้านมันยังมีกะจี้ถ้าจะมีกะจี้ก็ไม่จะมีกะจี้ว่าดังก็การชุกลังไงเราชูนั่นแหละชาเขาเรียกมาไง你至少是我知道办ไง说要龙朋友们就嘛我这边就嘛可以把佩服啊说了这边嘛年生啊办嘛小伙不这个我呀那次体制装嘛也是门牌是给那次而且嘛我们呀我呀ปรับชมพูทวีปยาเลือดงามอธิบดังอ่ะยาสตรีหลังคลอดยาบำรุงน้ำนมจากเมือง我们要过的你人的事啊我们是也准吧而且都在那费用啊而且但是个那次体制装嘛我们呀โลดถนนแดงอธิบดี体制装อาจจะมองว่าเนี่ยกูอยากลูฟูดูแลไก่ดาวลูฟูแบบมันเนี่ยที่กูชอบเขาว่าขึ้นยังอ่ะจะอยากจังหวัดสุรินทร์เป็นยังอาจจะว่าจุดนี้อยู่ว่าเขาเนี่ยแบบนั่นสิอยากรถถนนแดงแบบมันแต่ละเนี่ยห่วงอ่ะฟูพักกูเป็นยังส่วนนั่นสิอาทิตย์ที่จะมาแต่ละเนี่ยก็ดูอยากจะมาเขาเนี่ยแบบที่เบบมองว่าเป็นยังอยากจะจะกูส่งเป็นยังหน้าดำคือแบบไงสิ่งนี้อยากนั่งเช่นตู้เตี้ยตู้เย็นอาจจะมองคือตรงไอ้สิ่งนี้เข้าเย็นเหนืออาจจะมาคือมั่วมาคือแบบละที่ไม่เชื่อที่เหตุที่ว่ามายี่จ้าดส่วนยังไงเปลี่ยนไปเช่นเราอยากมีกระเจี๊ยถ้าจะมีกระเจี๊ยมากัมพูชามีกระเจี๊ยว่าคือจั่วคือยังอ่ะ所以吧ไงการนั่นสิที่จะมา我们讲说佩服我们讲别的点ไงยิ่งตัว主要是พัดตื้อพัดขู่我们讲ไก่ดังอ่ะก็เขาเรียกก็คือวันที่เขาอยู่เป็นอย่างผู้พันเนี่ยจะจมจมาส่งไงก็ยิ่งมี我们讲รถถนนแดงอะไรบ้างอ่ะยาหัวยาอยู่ที่กำมาสุนัขสัตว์ที่จะมาแต่ละเนี่ยว่าฟูคูวันบางไงเบียดตัวขึ้นมาสุลังไงแต่ละกายก็อามีว่าชาขลุ่มบางไงก็จะมาเป็นอย่างเพฟว่าที่จะมองเห็นอย่างแบบละเตี้ยจะเป็นอย่างนั้นจะมองเป็นอย่างก็มองแล้วละเตี้ยว่าแบบงั้นจะมาอย่างอะไรเงี้ยคืออย่างแบบ在这个说出没出点呢，面对面地里哎，属于发拉跑，我们做天嘛四天呢，个呢说没啥呢，比马个马个天呢四拉跑，个所以在一十年我们也挺旺啊，也挺行啊，别个，个他妈个别小伙伴佩服那爹这个在说个拿来比别个嘛，我和他妈的小妹也小伙伴俩，没过的话跟那也在说哎。
写话不来啊，可不么个啊，我历史我那说的话里头话的啊，啊么啥呀，我历史我都จะมายี่เวลายี่เจอกูเลี้ยงแต่ปัญญาตั้งแต่ความมัวแหละความไหนจิมุกเกิดความยีเหโมที่มุรอยยีมุความยีสามโมแต่ความมัวแหละความข้อสวัสดีครับ
吃别的，我吃这个，俺妈不吃这个，我本来说。今年我个别嘛把我个别的啊，怎么样？一次年面个别嘛办。一次年面嘛帮我过花。一次年面嘛把年你管。一次年面个别嘛。一次年面个别嘛。这个多跑路上，这个以后不光了，俺们这个真的。一次年面个别嘛，一次年嘛。Amasanya avo laikan lisunga lisungo do jama yivela yuji goli jawanga avo shahavo nana so tiwali tiwanga vitiyo nana so ambati thazo laiso yahna songa akubo monga atinya zo awoda ha akubo mosamunga ti mapasnga manao zakwati li pima begala manga tibanya vo shahava nga thatsa dina tiang nga tibanya cha te hwanga ni mo khwa ni samo te hwa mo la hwanga hwa sawadi krap amaya Modena vatiwa bezazaki ya ko
alo amaya dia chỉ nhớ nóว่ามันเนี่ยเด็ดเจ้า สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้หมายกำหนดการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 หลายหน่วยงานจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นายโดนัลด์ ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐและตัวแทนพรรครีพับลิกันพบหารือกับนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งในฉนวนกาซาพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกม 2024 ประเทศฝรั่งเศสมีนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นตัวแทนรัฐบาลไทยต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวหมายกำหนดการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เลขาธิการพระราชวังรับพระบรมราชโองการเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมสั่งว่าวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ปีมะโรงนักษัตริย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาบรรจบ6 รอบโบราณราชประเพณีและวัฒนธรรมไทยถือว่าเป็นมหามงคลอันประเสริฐยิ่งพระบรมวงศานุวงศ์คณะรัฐมนตรีข้าราชการทหารตำรวจพลเรือนสมณะชีพราหมณ์ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าต่างปลื้มปิติโสมนัสด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณดังนั้นคณะรัฐมนตรีได้ประชุมมีมติให้จัดงานเฉลิมฉลองสนองพระมหากรุณาธิคุณถวายตามโบราณราชประเพณีด้วยความกตัญญูกตเวทิตาซึ่งได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อพระราชพิธีว่าพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และชื่อการจัดงานเฉลิมพระเกียรติว่างานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567คณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติตั้งคณะกรรมการและอนุกรรมการจัดงานพระราชพิธีบัดนี้คณะกรรมการและอนุกรรมการได้ดำเนินการพร้อมแล้วขอพระราชทานกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักพระราชวังดำเนินการมีรายการดังนี้ทักษิณานุปทานวันเสาร์ที่ 27 กรกฎาคม 2567 เจ้าพนักงานเตรียมการพระราชกุศลทักษิณานุปทานณพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังเชิญพระโกฐพระบรมอัฐิและพระอัฐิสมเด็จพระบรมราชบุพการีคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าสมเด็จพระศรีสุลาลัยพระบรมราชชนนีในรัชกาลที่3พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้าพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฏฐมรามาธิบดินทร์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีขึ้นประดิษฐานณพระแท่นพระนพบดลมหาเสวตฉัตรและเชิญพระพุทธรูปประจำพระชนมวาลคู่พระบรมอัฐิและพระอัฐิ
ประดิษฐานในพระที่นั่งบุษบกมาลาประกอบด้วยเครื่องบรมอิสริยราชูปโภคพร้อมสับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตไปยังพระบรมมหาราชวังเวลา 17 นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินเข้าพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยทางพระทวารเทเวศรักษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวาลคู่พระบรมอัฐิและพระอัฐิแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะถวายบังคมพระบรมอัฐิและพระอัฐิพระสงฆ์27 รูปสวดพระพุทธมนต์จบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมสมเด็จพระราชาคณะถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนากันหนึ่งจบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศแล้วทรงทอดผ้าไตรพระสงฆ์ที่สวดพระพุทธมนต์27 รูปและถวายพระธรรมเทศนา1 รูปรวม28 รูปสดับประโกนพระบรมอัฐิและพระอัฐิสมเด็จพระบรมราชบุพการีถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาเสด็จพระราชดำเนินไปประทับรถยนต์พระที่นั่งที่พระทวารเทเวศรักษาเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตการแต่งกายแต่งเครื่องแบบเต็มยศสายสะพายมหาจักรีผู้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแต่งเครื่องแบบเต็มยศสายสะพายสูงสุดในวันนี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 12 นาฬิกาสำนักพระราชวังได้จัดที่สำหรับลงพระนามและลงนามถวายพระพรไว้ที่ในพระบรมมหาราชวังอันหนึ่งเนื่องในการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการและประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมรูปสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชที่ปราสาทพระเทพบิดรตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 12 นาฬิกาวันนี้ตั้งแต่เวลา 16:30 นาทีจนเสร็จพิธีสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยความถี่ 819 กิโลเฮิรตซ์ในระบบ AM ถ่ายทอดเสียงพิธีทางศาสนามหามงคล 5 ศาสนาถวายพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ตึกภักดีบดินทร์ทำเนียบรัฐบาลโดยรับสัญญาณจากสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT จึงขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังการถ่ายทอดเสียงได้ในช่วงเวลาดังกล่าวหลายหน่วยงานจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวถึงการจัดงานทั่วลาดเทิดไทยถวายใจสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ว่าได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมทั้งสถานเอกอัครราชทูตจาก 12 ประเทศโดยใช้แลนด์มาร์คสำคัญของกรุงเทพมหานครในการเผยแพร่พระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อประสบกนิกรตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาให้ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้รับรู้อย่างกว้างขวางซึ่งมีการจัดกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายมีทั้งนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติโครงการราษฎรสุขใจพระนามัยสมบูรณ์แพทย์พระราชทานซึ่งดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2565 ช่วยให้ประชาชนเข้าถึงการรักษาแล้วกว่า 12,000 รายตลอดจนการสร้างสุนทรียะให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวผ่านการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมโดยประชาชนที่สนใจยังสามารถเข้าชมงานได้ที่ลานพาร์คพารากอนศูนย์การค้าสยามพารากอนได้จนถึงวันที่ 29 กรกฎาคมนี้ด้านนายจิรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเปิดเผยว่าเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567
และตระหนักถึงความสำคัญในการสร้างสังคมไทยที่คำนึงถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมจึงจัดงาน DLT Kids on the Road ขึ้นในวันนี้โดยภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการพระราชกรณียกิจพระบารมีพระอัจฉริยภาพด้านการคมนาคมขนส่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจุดลงนามถวายพระพรและจัดแสดงนิทรรศการผลการดำเนินงานโครงการด้านความปลอดภัยทางถนนที่สำคัญของกรมการขนส่งทางบกและกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนหรือกปท.และในวันนี้เวลา 11 นาฬิกากองทัพเรือจะมีการซ้อมใหญ่อัญเชิญเรือพระที่นั่ง3 ลำประกอบด้วยเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์เรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ 9และเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชออกจากอู่เรือธนบุรีไปจอดผูกทุ่นณท่าเรือราชวรดิตและในเวลา 13:30 นาทีกำลังพลลงประจำเรือจะทำการซ้อมเหเรือประกอบการพายรอบที่ 1ในเวลา 15 นาฬิกาเป็นเวลา 25 นาทีและเวลา 19 นาฬิกากำลังพลจะลงประจำเรือเพื่อทำการซ้อมเหเรือประกอบการพายและทดสอบสีแสงเสียงรอบที่ 2ในเวลา 20:30 นาทีจนจบการซ้อมพร้อมอัญเชิญเรือกลับเข้าอู่เรือธนบุรีจากนั้นในวันอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคมเวลา 10 นาฬิกาที่อู่ทหารเรือธนบุรีจะจัดให้มีพิธีบวงสรวงเรือพระที่นั่งทั้ง3 ลำโดยสื่อมวลชนสามารถบันทึกภาพและการซ้อมและการเหเรือเฉลิมพระเกียรติณบริเวณอาคารราชนาวิกสภาตรงข้ามท่าราชวรดิตถนนอรุณอมรินทร์กรุงเทพมหานครทั้งนี้รัฐบาลขอเชิญชวนประชาชนสวมใส่เสื้อสีเหลืองโดยพร้อมเพรียงกันเพื่อเทิดพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดีเนื่องในโอกาสมหามงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นพศร แก้วคำรายงานบทความเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบโครงการ10 คลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุขพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการสืบสารรักษาและต่อยอดเพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นในบ้านเมืองนำไปสู่ความสุขของพี่น้องประชาชนและความมั่นคงของประเทศชาติทรงมีพระบรมราโชบายในการพัฒนาแม่น้ำลำคลองและแหล่งน้ำต่างๆที่เกิดความเสื่อมโทรมจึงพระราชทานแนวพระราชดำริในการพัฒนาฟื้นฟูแม่น้ำลำคลองที่มิได้เป็นเพียงการปรับปรุงคูคลองให้กลับมาสวยงามแต่ยังรวมถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากแหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยของประชาชนเส้นทางคมนาคมเส้นทางสัญจรหรือประสิทธิภาพการระบายน้ำอีกทั้งยังช่วยป้องกันปัญหาน้ำท่วมสร้างสังคมที่น่าอยู่เข้มแข็งและปลอดภัยพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืนโดยมีโครงการพัฒนาคลองเปรมประชากรเป็นโครงการนำร่องในการดำเนินการต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟังไทยคู่ฟ้ารัฐบาลเดินหน้าเสริมสร้างศักยภาพมวยไทยหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์สำคัญให้เข้มแข็งจึงขอเชิญชวนครูฝึกมวยไทยและค่ายมวยทั่วโลกเข้ารับการทดสอบเพื่อรับวุฒิบัตรรับรองมาตรฐานจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนื่องจากปัจจุบันมีค่ายมวยไทยเปิดสอนมากกว่า 5,000 แห่งทั่วประเทศ 4,000 แห่งทั่วยุโรป 1,700 แห่งในสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆอีกราว 50 ประเทศการรับรองมาตรฐานครูมวยไทยจึงเป็นเรื่องสำคัญปีนี้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานได้ประกาศมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติสาขาอาชีพภาคบริการสาขาผู้ฝึกสอนมวยไทยโดยมีศูนย์ทดสอบผู้ฝึกสอนมวยไทยได้รับอนุญาตแล้ว18 แห่งมีศูนย์ทดสอบของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานและสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอีก77 แห่งทั่วประเทศค่ะสื่อสารภารกิจรัฐบาลกับสำนักโฆษกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 รัฐบาลขอเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณด้วยการจัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเครื่องราชสักการะประดับธงชาติไทย
ธงตราสัญลักษณ์และประดับผ้าระบายสีเหลืองร่วมกับผ้าระบายสีขาวตามอาคารสถานที่ของหน่วยงานและบ้านเรือนพร้อมทั้งจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เพื่อสืบสานพระราชปณิธานและบำเพ็ญสาธารณกุศลถวายเป็นพระราชกุศลตลอดปี 2567เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอเชิญชวนประสบกนิกรชาวไทยพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองร่วมพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้เวลา 19:19 น.ส่วนกลางณบริเวณท้องสนามหลวงและส่วนภูมิภาคตามสถานที่ที่แต่ละจังหวัดกำหนดทั่วประเทศ7:16 นาทีต่อไปรับฟังข่าวต่างประเทศนายโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐและตัวแทนพรรครีพับลิกันในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้พบกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลที่รีสอร์ทมาอาลาโกในเมืองปาล์มบีชรัฐฟลอริดาทางตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐเมื่อวานนี้ตามเวลาท้องถิ่นเพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ความขัดแย้งในฉนวนกาซาโดยทีมงานรณรงค์หาเสียงของนายทรัมป์เปิดเผยว่านายทรัมป์ให้คำมั่นว่าจะพยายามทำทุกวิถีทางที่จะนำสันติภาพมาสู่ภูมิภาคตะวันออกกลางหากเขาได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีอีกครั้งทางด้านนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูระบุว่ารัฐบาลอิสราเอลมีความกระตือรือร้นที่จะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาและช่วยเหลือตัวประกันทั้งหมดที่ถูกกลุ่มติดอาวุธฮามาสจับไปตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม ปี 2566สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานโดยอ้างแถลงการของเสนาธิการกองกำลังยูเครนที่ระบุว่ากองกำลังจรวดและปืนใหญ่ของยูเครนปฏิบัติการโจมตีฐานทัพอากาศซากีของรัสเซียทางตะวันตกของคาบสมุทรไครเมียที่อยู่ภายใต้การยึดครองของรัสเซียเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นพร้อมอ้างว่ากองทัพรัสเซียใช้ฐานทัพอากาศแห่งนี้เพื่อดำเนินปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในดินแดนของยูเครนและควบคุมน่านฟ้าเหนือทะเลดำอย่างไรก็ตามกระทรวงกลาโหมรัสเซียยังไม่ได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับการโจมตีดังกล่าวทั้งนี้ทางการยูเครนอ้างว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมากองกำลังยูเครนโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียหลายแห่งที่ติดตั้งบนคาบสมุทรไครเมียเช่นระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่น S-300 และรุ่น S-400นายหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนพบหารือกับนายเดวิดแลมมีรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษนอกรอบการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศสมาชิกสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนครั้งที่ 57 ที่นครหลวงเวียงจันทร์ของลาวเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นโดยนายหวังอี้เรียกร้องให้ทั้งจีนกับอังกฤษร่วมกันในการพัฒนาความสัมพันธ์ที่มั่นคงที่เป็นประโยชน์ทั้งต่อฝ่ายทั้งสองฝ่ายและยกระดับการสื่อสารระดับทวิภาคีของทั้งสองประเทศรวมทั้งประสานงานในด้านกิจการระหว่างประเทศและแบกรับความรับผิดต่อหน้าที่ของตนเพื่อร่วมกันส่งเสริมสันติภาพของโลกทางด้านนายแลมมีระบุว่าอังกฤษคาดหวังที่จะกระชับความร่วมมือกับจีนในด้านต่างๆอาทิด้านวัฒนธรรมการศึกษาการดูแลสุขภาพและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศต่อไปรับฟังข่าวกีฬาค่ะพิธีเปิดการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 ที่ประเทศฝรั่งเศสจัดขึ้นที่แม่น้ำแซนกลางกรุงปารีสท่ามกลางฝนที่โปรยปลายโดยเอมมานูเอล มาครงประธานาธิบดีฝรั่งเศสโทมัส บาร์กประธานคณะกรรมการโอลิมปิกสากลร่วมในพิธีเปิดกับผู้นำจากประเทศต่างๆทั่วโลก 100 คนสำหรับประเทศไทยมีนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นตัวแทนรัฐบาลไทยขณะที่ทัพนักกีฬาไทยลำดับที่ 184 จาก 206 ชาติผู้ถือธงนำทัพนักกีฬาไทยฝ่ายชายได้แก่บิว ภูริพล บุญสอนนักกรีฑาส่วนฝ่ายหญิง ST วาลิลยา สุกเกษมนักกีฬาสเก็ตบอร์ดวัย 12 ปีมีศิลปินชื่อดังระดับโลกร่วมแสดงอาทิเซรีดิออนนักร้องชื่อดังเจ้าของเพลง My Heart Will Go On ประกอบภาพยนตร์ไททานิกอายะ นากามูระศิลปิน R&B เลดี้กาก้านักร้องชาวอเมริกันสำหรับผู้จุดคบเพลิงคือมารีโซเซเปเรส
ตำนานนักวิ่งสาวเจ้าของ3เหรียญทองโอลิมปิกและเท็ดดี้ไลเนอร์นักกีฬายูโดเจ้าของ3เหรียญทองโอลิมปิกเกมรับหน้าที่จุดไฟในกระถางคบเพลิงที่ฐานบอลลูนซึ่งถูกส่งขึ้นไปลอยเด่นอยู่เหนือสวนสาธารณะกลางกรุงปารีสคุณหญิงปฐมาลีสวัสดิ์ตระกูลนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่านักกีฬาทุกคนมีความพร้อมอย่างมากต้องขอกำลังใจจากแฟนกีฬาชาวไทยทุกคนไม่ใช่แค่แบดมินตันแต่รวมถึงทั้ง51คนที่มาแข่งขันในครั้งนี้ด้วยสำหรับแบดมินตันจะประเดิมลงสนามในโอลิมปิกเกมวันนี้รอบแบ่งกลุ่มคู่ผสมเดชาพลพวรนุเคราะห์กับทรัพย์สิริแต้รัตนชัยคู่มือ6ของโลกพบโรบินทาเบลิงกับเซเลนาเพียกคู่มือ19ของโลกในเวลา 15 นาฬิกามาต่อกันที่เทนนิสเยาวชนเอเชียรุ่นอายุไม่เกิน14ปีเก็บคะแนนสะสมอันดับเอเชียเกรด2ที่ศูนย์พัฒนากีฬาเทนนิสแห่งชาติเมืองทองธานีหญิงเดี่ยวแชมป์เป็นของจินนิพาตราจูวนิชมือ8หัวชนะพิมพิสาวงวานิกจรมือ7ของรายการ6-2และ6-1รับคะแนนสะสมเยาวชนเอเชีย200คะแนนส่วนชายเดี่ยวแชมป์เป็นของนักเทนนิสจากไต้หวันกอล์ฟอาชีพสะสมคะแนนอันดับโลกออไทยแลนด์กอล์ฟทัวร์สิงห์เชียงใหม่โอเพ่นชิงเงินรางวัลรวม3ล้านบาทที่สนามแม่โจ้กอล์ฟรีสอร์ทแอนด์สปาผู้ชนะได้เงินรางวัล 450,000 บาทพร้อมคะแนนสะสมอันดับโลกรอบ2ชโนเดชยงเจริญชัยทำวันเดียว8เบอร์ดี้ไม่เสียโบกี้ขึ้นนำร่วมกับชลทิศชื่นบุญงาม14อันดับพาตามด้วยจาตุรนต์ดวงไพชุมกับเศรษฐีประคองเวท13อันดับพาลุ้นกันต่ออีก2วันพงษ์เกษมสมสุขรายงานต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณด้านตะวันตกของภาคเหนือและภาคกลางมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกและภาคตะวันออกมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มทั้งนี้เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยสำหรับบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2 เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2 เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองอันหนึ่งพายุโซนร้อนแกมีปกคลุมบริเวณมณฑลเจียงซีประเทศจีนคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดิเพรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับในระยะต่อไปโดยพายุนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทยขอให้ผู้ที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางไปด้วยพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง170ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ตากและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง160ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญศรีสะเกษและอุบลราชธานีภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง160ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดกาญจนบุรีและราชบุรีภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง180ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีและตราดลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรและสุราษฎร์ธานีตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2 เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า1 เมตร
ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2 เมตรตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่สภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 10:15 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง76เซนติเมตรและเวลา 23:11 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1เมตร32เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา 5:37 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง13เซนติเมตรและเวลา 16:35 นาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง23เซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:48 นาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:47 นาที 1 นาทีกับกปท.การตรวจสอบสภาพรถและดูแลทำความสะอาดรถยนต์ภายหลังผ่านการเดินทางไกลช่วงวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษามาแล้วก็เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามโดยควรทำความสะอาดทั้งภายนอกภายในช่วงล่างและรวมถึงห้องเครื่องด้วยทั้งนี้วิธีการล้างรถยนต์ที่ถูกต้องไม่ควรใช้ปืนฉีดน้ำฉีดเข้าไปที่ห้องเครื่องโดยตรงแต่ควรใช้น้ำยาทำความสะอาดฉีดพ่นเบาๆแล้วใช้แปรงหรือผ้าทำความสะอาดล้างแล้วเป่าให้แห้งเพื่อรักษาชิ้นส่วนในห้องเครื่องไม่ให้เสียหายโดยก่อนทำความสะอาดควรตรวจสอบห้องเครื่องด้วยว่ามีการรั่วซึมของน้ำมันหรือของเหลวหรือไม่เพราะหากไม่ตรวจก่อนจะสังเกตยากภายหลังจากการทำความสะอาดแล้วการตรวจสอบรถทั้งก่อนและหลังการใช้งานจะช่วยเสริมสร้างความปลอดภัยแก่ผู้ขับขี่อีกทางหนึ่งค่ะด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมรู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่าห้อยจ้อคำว่าห้อยจ้อเขียนหอนกฮูกไม้เอกออ่างยอยักษ์จอจานไม้ตรีออ่างมาจากคำภาษาจีนแต้จิ๋วว่าหอยจ้อหมายถึงเนื้อปูที่ปรุงรสแล้วห่อด้วยฟองเต้าหู้นำไปนึ่งแล้วทอดกินกับน้ำบ๊วยหวานอาหารชนิดนี้เป็นอาหารของคนจีนแต่แพร่หลายเข้ามาในไทยและมีขายตามตลาดใหญ่ๆหลายแห่งคำว่าห้อยในที่นี้มีความหมายว่าปูส่วนคำว่าจ้อหมายถึงพุทราจีนซึ่งมีลักษณะเป็นรูปกลมรีมีขนาดใหญ่กว่าพุทราไทยการห่อเนื้อปูให้มีขนาดใหญ่เป็นรูปกลมรีทำให้มีลักษณะคล้ายกับลูกพุทราจีนจึงเรียกชื่ออาหารชนิดนี้ในเชิงเปรียบเทียบว่าห้อยจ้อห้อยจ้อที่มีคุณภาพเมื่อแช่แข็งจะเก็บได้นานถึง1 ปีโดยไม่เสียรสชาติผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่www.orst.go.th สาระนานากับสารานุกรมไทยวันนี้เสนอตอนโรคใบสีส้มในข้าวโรคใบสีส้มในข้าวโรคนี้เกิดจากเชื้อไวรัสชื่อ Yellow Orange Leaf Virus แพร่กระจายโดยมีแมลงเพลี้ยจักจั่นสีเขียวเป็นพาหะต้นข้าวสามารถเกิดโรคนี้ได้ทุกระยะตั้งแต่ต้นกล้าจนถึงตั้งท้องออกรวงแต่ต้นข้าวที่อยู่ในระยะแตกกอจะได้รับความเสียหายมากที่สุดต้นที่เป็นโรคใบอ่อนจะมีลักษณะเป็นรอยด่างของคลอโรฟิลที่ถูกทำลายหายไปแล้วเปลี่ยนเป็นสีเหลืองต้นแคระแกรนใบล่างจะตกลงต่ำแล้วเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแตกกอน้อยรวงข้าวมีเมล็ดน้อยกว่าปกติมักจะมีจุดแผลของโรคจุดสีน้ำตาลที่ใบของข้าวติดตามเพิ่มเติมและฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook, YouTube, Line และ Instagram @ สารานุกรมไทยและ www.saranukromthai.or.th การเป็นข้าราชการนั้นสำคัญที่สุดคือต้องมีความสุจริตกล่าวคือต้องทำแต่สิ่งที่ดีที่ถูกต้องพูดแต่สิ่งที่ดีที่เหมาะสมและคิดแต่สิ่งที่ดีที่เป็นธรรมจึงขอให้ข้าราชการทุกคนปลูกฝังอบรมคุณธรรมข้อนี้ให้เจริญงอกงามพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คณิษฐาลือสัตย์บรรณาธิการข่าวทิติมาอินกลัมและบุญมาศรีมาศอ่าน เมื่อคุณใช้บริการของออมสินคุณจะพบกับเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะแต่ไม่ใช่แค่ออมสินที่อยากขอบคุณนะคะยังมีป้าศรีลุงสมศักดิ์น้าสมใจน้องตะวันพี่แอดพี่แดงที่ฝากขอบคุณมาด้วยค่ะขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ แค่เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมก้าวข้ามขีดจำกัดพลังงานหมุนเวียนกฟผ.เดินหน้าโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดในพื้นที่เขื่อนของกฟผ. 9 แห่ง 16 โครงการทั่วประเทศผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ร่วมกับพลังน้ำพร้อมพัฒนาระบบกักเก็บพลังงานในรูปแบบแบตเตอรี่เพื่อให้คนไทยได้ใช้พลังงานสะอาดจากธรรมชาติอย่างยั่งยืนสร้างอากาศที่ดีให้กับคนไทยเพื่อโลกเพื่อเรากฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทยท่านผู้ฟังครับเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือ AOT ผู้ให้บริการสนามบินหลักของประเทศร่วมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมน้อมนำพระราชดำริมาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการองค์กรเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศมากที่สุดติดตามรับฟังรายละเอียดจากนายกีรติกิจมานวัฒน์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนสัมภาษณ์โดยณภศรแก้วคำคุณกีรติกิจมานวัฒน์พร้อมอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านคะครับสวัสดีครับค่ะปีนี้เป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นโอกาสพิเศษวาระพิเศษนะคะในส่วนของ AOT เราจะร่วมน้อมรำลึกสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างไรบ้างคะครับในแง่มุมของทาง AOT นะครับเราก็น้อมรับพระบรมราโชวาทนะครับซึ่งท่านได้ประทานเนื่องในวันข้าราชการพลเรือนปี 2567 นะครับซึ่งท่านได้ให้พระบรมราโชวาทไว้ว่าหน้าที่ของข้าราชการทุกฝ่ายนั้นเนี่ยนะครับแบ่งได้เป็น2 ส่วนที่1คือการปฏิบัติงานตามภาระรับผิดชอบของตนให้สำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพตามวิสัยทัศน์นะครับทเราก็น้อมรับแล้วก็ดำเนินการตามวิสัยทัศน์ของเราในเรื่องของการที่จะต้องเป็นผู้ดำเนินการและจัดการท่าอากาศยานที่ดีระดับโลกก็คือให้การบริการเพื่อให้ประชาชนทุกคนที่เข้ามาใช้ท่าอากาศยานของเราเนี่ยได้รับการให้บริการที่ดีนะครับซึ่งในส่วนที่เราดำเนินการนั้นเราก็จะมีการนำเอาเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งในปีนี้เนี่ยที่เรามีการดำเนินการในส่วนของระบบออโต้เกตเพื่อให้ประชาชนไม่ต้องมีแถวคอยสำหรับการผ่านด่านตม.นะครับหรือว่าการนำเอาระบบเซลฟ์เช็คอินและเซลฟ์แบ็กดรอปเข้ามาใช้เพื่อที่จะลดระยะเวลาการรอคอยในส่วนของการให้บริการที่เช็คอินของแอร์ไลน์นะครับแล้วก็รวมไปถึงการปรับปรุงนะครับห้องน้ำนะครับโถงพักคอยการปรับปรุงในเรื่องของอาคารผู้โดยสารเพื่อให้การบริการที่ดีที่สุดกับประชาชนนะครับส่วนที่2นะครับก็คือในส่วนของพระบรมราโชวาทที่ว่าเป็นการร่วมกันกับชาวไทยทุกคนในอันที่จะจันลงรักษาความดีงามในชาติบ้านเมืองนะครับโดยปณิธานของทอทเนี่ยนะครับก็คือเราเป็นสนามบินที่เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของชุมชนนะครับในปีนี้นะครับเราได้ดำเนินการในส่วนของโครงการอาสาปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะครับณต้นน้ำเหนือเขื่อนวชิราลงกรณ์จำนวนทั้งสิ้น72,000 ต้นนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับเราก็ยังคงโครงการปลูกป่าชายเลนนะครับซึ่งเราทำต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 58 ถึงปี 2567 นะครับแล้วนอกจากนั้นนะครับเราก็ได้ทำในเรื่องของการที่จะทำรงไว้ซึ่งการมีจิตอาสานะครับโดยเรามีโครงการในเรื่องของจิตอาสาพระราชทานทำดีด้วยหัวใจนะครับเรามอบถุงยางชีพให้กับชุมชนและก็กลุ่มเปราะบางผู้ยากไร้นะครับ5 ครั้งต่อปีนะครับซึ่งในแต่ละครั้งเนี่ยก็มีประชาชนที่เข้ามาร่วมเป็นจำนวนมากนะครับนอกจากนั้นแล้วเราก็จะมีโครงการในเรื่องของ AOT One Blood More Life นะครับบริจาคโลหิตร่วมกับสภากาชาดไทย4 ครั้งต่อปีนะครับแล้วก็มีการบริจาคเงินให้กับสภากาชาดไทยอีกด้วยนอกจากนั้นแล้วนะครับในปีมหามงคลนี้นะครับทได้ดำเนินการในเรื่องของการสนับสนุนเงินให้กับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับเป็นเงิน 7.2 ล้านบาทแล้วก็สนับสนุนเงินให้กับโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชกรมแพทย์ทหารอากาศนะครับอีก 7.2 ล้านบาทแล้วก็สนับสนุนเงินให้กับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชอีก3 ล้านบาทด้วยครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับเราก็มั่นใจว่าการดำเนินการของททเนี่ยเป็นการดำเนินการตามนโยบายนะครับและตามพระบรมราโชวาทเพื่อการเป็นข้าราชการพลเรือนที่ดีครับค่ะก็อยากจะให้ AOT พูดถึงความเชื่อมั่นในเรื่องของการทำงานพัฒนาประเทศควบคู่กับการน้อมนำพระราชดำริพระราชดำรัสต่างๆ
ร่วมบริหารประเทศอย่างไรบ้างคะครับ AOT นะครับเราก็น้อมรับในเรื่องของพระราชดำรัสในเรื่องของการทำงานตามภาระผิดชอบของตนให้สำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ขอน้อมนำพระราชดำรัสทุกประการนะครับเข้ามาปฏิบัติเป็นหัวใจในการทำงานนะครับและเรามุ่งมั่นที่จะเป็นท่าอากาศยานที่ดีแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราจะเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของชุมชนในการให้บริการเพื่อรักษาความดีงามในชาติบ้านเมืองด้วยครับค่ะในวันนี้นะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต้องขอบพระคุณคุณกิรติกิจมานวัฒน์นะคะที่มาให้ความเชื่อมั่นนอกจากการพัฒนาอุตสาหกรรมการบินแล้วยังมีการน้อมนำพระราชดำริมาช่วยการพัฒนาชุมชนแล้วก็สิ่งที่จะเติบโตไปกับประเทศเราด้วยในวันนี้ต้องขอบพระคุณและสวัสดีค่ะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ แชร์ข่าวเล่าเรื่องกับกฟผ.กระทรวงพลังงานร่วมกับกฟผ.ติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เบอร์ 5 กำลังผลิต 72 กิโลวัตต์ณวัดมหาธาตุวชิรมงคลจังหวัดกระบี่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อนำนวัตกรรมพลังงานไฟฟ้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาช่วยสนับสนุนกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาตลอดจนวัดปฏิบัติของพระสงฆ์ภายในวัดมหาธาตุวชิรมงคลอาทิการจ่ายกระแสไฟฟ้าสำหรับพระมหาธาตุเจดีย์เฉลิมพระเกียรติ 50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์อาคารเรียนพระสงฆ์ศาลาการประเรียนสนองพระราชปณิธานสืบสารรักษาและต่อยอดสามารถควบคุมและบริหารข้อมูลการใช้พลังงานผ่านแอปพลิเคชันได้คาดว่าจะช่วยให้วัดมหาธาตุวชิรมงคลสามารถประหยัดไฟฟ้าได้ปีละ 1.1 แสนหน่วยหรือลดค่าไฟฟ้าได้ประมาณปีละ 5.5 แสนบาทอีกทั้งช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณ 57 ตันต่อปีร่วมแชร์ข่าวโดยกฟผ.ความเป็นไทยหลายอย่างที่พวกเราภาคภูมิใจอาหารไทยผ้าไทยศิลปะลายไทยที่เที่ยวเมืองไทยและต้องไม่ลืมภาษาไทยเพื่อระลึกถึงความสำคัญของภาษาไทยในปีพุทธศักราช 1826 พ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงประดิษฐ์ลายสื่อไทยขึ้นเป็นครั้งแรกให้คนไทยจงเห็นความสำคัญของภาษาไทยซึ่งถือเป็นสมบัติทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของประเทศอีกทั้งยังเป็นเอกลักษณ์ทางภาษาที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ให้อยู่คู่ประเทศไทยสืบไปอยากเที่ยวใต้ไปไหนดีลองไปนราธิวาสสิลงชุมชนดูของดีได้ชิมของอร่อยคุ้มค่าสุดๆมีแบบนี้ด้วยเหรองั้นเราไปกันเลยสัมผัสสังคมพหุวัฒนธรรมดื่มด่ำธรรมชาติที่เกาะยาวเดินป่าฮาราบาลาชมหมอกหยอกเมฆที่สุขิรินแวะเช็คอินกับเสาธงชาติไทยปลายด้ามขวานมาร่วมกันปลุกกระแสซอฟต์พาวเวอร์กับการท่องเที่ยวชายแดนใต้อย่างเต็มรูปแบบเปิดฉากแล้วสำหรับการแข่งขันโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสสำหรับทีมชาติไทยในปีนี้มี1ชนิดกีฬาให้คนไทยได้ร่วมเชียร์หลังจากสาวน้อยวัย 12 ปีคว้าตั๋วเข้าร่วมแข่งขันสเก็ตบอร์ดได้เป็นครั้งแรกติดตามจากทีมข่าวกีฬาค่ะโอลิมปิกเกม 2024 ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสมีหนึ่งในชนิดกีฬาที่ให้คนไทยได้ร่วมเชียร์เป็นครั้งแรกคือกีฬาสเก็ตบอร์ดหลังจากที่ ST มารีรยาสุกเกษมนักสเก็ตบอร์ดสาววัยเพียง 12 ปีทำผลงานจบอันดับ 12 ในศึกสเก็ตบอร์ดประเภทสตรีทหญิงที่กรุงบูดาเปสต์ประเทศฮังการีคว้าโควต้าโอลิมปิกปารีสเกมได้สำเร็จสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกีฬาสเก็ตบอร์ดชาวไทยคนแรกในโอลิมปิกเกมวรีรยาสุกเกษมได้ฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องภายใต้การดูแลของสมาคมกีฬาเอ็กตรีมแห่งประเทศไทยโดยเจ้าตัวเปิดเผยว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้ผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนักผ่านการบาดเจ็บมาหลายครั้งแต่ก็พยายามสู้ทุกการแข่งขันจนสามารถคว้าตั๋วโอลิมปิกเกมได้สำเร็จสำหรับในโอลิมปิกปารีสเกมถึงแม้ว่าจะต้องเจอกับคู่แข่งอันดับต้นของโลกแต่ก็เชื่อว่ากีฬาสเก็ตบอร์ดทุกคนมีพลาดกันได้และโอกาสก็เกิดขึ้นได้เช่นกันบางคนก็อาจจะพลาดได้บางคนแบบว่าถ้ามีคนเก่งกว่าหนูแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะทำได้เต็มที่ที่สุดในทุกๆสนามทำได้ดีในทุกๆสนามบางทีเขาอาจจะพลาดหรือว่ามีความผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูก็แบบว่าก็ต้องพยายามตั้งสติแล้วก็ทำให้ดีที่สุดกว่าเขาค่ะแล้วก็โฟกัสกับตัวเองให้ดีที่สุดค่ะก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดในโอลิมปิกปารีสในปีนี้ค่ะก็จะทำตามแผนให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็ขอบคุณแรงเชียร์ที่ผ่านมาด้วยนะคะลุงป้านาอาแล้วก็หลังจากนี้ก็ขอแรงเชียร์จากทุกๆคนเลยในการแข่งโอลิมปิกในปีนี้นะคะด้านคุณพ่อวสุวัฒน์สุกเกษมที่ไม่เคยเล่นสเก็ตบอร์ดเลยสักครั้งแต่ก็เป็นผู้ฝึกสอนด้วยตนเองกล่าวว่า ST เริ่มจากการเล่นสเก็ตน้ำแข็งและโรลเลอร์เบลดมาก่อนและเปลี่ยนมาเล่นสเก็ตบอร์ดตามความชื่นชอบของคุณแม่ในเด็กยุคเขาเนี่ยก็แน่นอนแหละราชินีน้ำแข็งอยู่แล้วครับก็เล่นสเก็ตน้ำแข็งมาแล้วทีเนี้ย
ด้วยความที่สนามสเก็ตน้ำแข็งมันไกลบ้านครับคุณแม่ก็เลยเปลี่ยนมาให้มาเล่นโรลเลอร์เบลดแทนทีนี้สนามโรลเลอร์เบลดก็โรงหนังไฟไหม้ครับก็เลยเล่นไม่ได้ต่อก็เลยไปที่สนามสเก็ตใกล้บ้านคุณแม่เนี่ยก็ใช้เหมือนอุบายหลอกลูกว่าด้วยความที่อยากให้ลูกเล่นสเก็ตก็เลยว่าบอกว่าสนามเนี่ยเขาไม่ให้ใช้โรลเลอร์เบลดคุณแม่ก็เลยซื้อสเก็ตบอร์ดให้ลูกวันนั้นคือเป็นวันแรกขณะที่นายอภิชัดรัตนินอุปนายกสมาคมกีฬาเอ็กตรีมแห่งประเทศไทยกล่าวว่าคู่แข่งมีประสบการณ์มากกว่าน้อง ST ทุกคนแต่ก็เชื่อว่าในการแข่งขันมีการพลิกโผได้ตลอดและหวังว่าน้อง ST จะติดอันดับท็อป 10 ได้ท็อป 22 คนของโลกเนี่ยแน่นอนก็มีประเทศที่เป็นมหาอำนาจทางการกีฬานะครับเรียกว่าประสบการณ์มากกว่าน้อง ST ทุกคนนะครับอย่างสเก็ตมันก็เป็นกีฬาที่มีโอกาสแพ้ชนะพลิกผันกันได้ตลอดเวลานะครับและที่เรามุ่งหวังไว้สำหรับน้องอายุ 12 นี่ยังมีอีกหลายโอลิมปิกนะครับแต่คราวนี้เนี่ยเราหวังว่าติดท็อป 10 นะครับถ้าน้องได้สลับท็อป 10 ก็คือจาก 22 คนเข้าไป 10 คนนี้ก็ถือว่าน้องเนี่ยสุดยอดมากนะครับเราก็จะปรับปรุงสนามซึ่งเราได้แบบมาแล้วจากของเวทีโอลิมปิกครับก็จะฝึกซ้อมกันที่นี่ตลอดเวลา1 เดือนครับครั้งแรกจะส่งน้องไปอเมริกาแต่ว่าด้วยวีซ่าด้วยอะไรหลายๆอย่างนะครับคงไม่ทันเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดที่นี่ครับจากนี้คงต้องมาช่วยกันเชียร์สาวน้อยนักสเก็ตบอร์ดของไทย ST วรีรยาสุกเกษมให้ไปสร้างชื่อเสียงในเวทีของโลกอย่างโอลิมปิกเกมไม่แน่ว่าหนึ่งในเหรียญรางวัลของไทยอาจจะได้มาจากสาวน้อยนักสเก็ตบอร์ดคนนี้ก็เป็นได้โดยการแข่งขันสเก็ตบอร์ดสตรีทหญิงในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกมจะมีขึ้นในวันที่ 28 กรกฎาคมที่เพรสเดลาคอนคอร์ดกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสพิจิตร กาญจนกุลรายงานเทศบาลนครภูเก็ตสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคและนักท่องเที่ยวชูภาพลักษณ์เมืองสร้างสรรค์ด้านวิทยาการอาหารหรือ City of Gastronomy กระตุ้นการท่องเที่ยวตลอดปีติดตามจากรายงานค่ะเทศบาลนครภูเก็ตเดินหน้ายกระดับตลาดสะอาดปลอดภัยภายใต้โครงการเทศบาลยกนิ้วสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคและนักท่องเที่ยวชูภาพลักษณ์เมืองสร้างสรรค์ด้านวิทยาการอาหาร City of Gastronomy กระตุ้นการท่องเที่ยวตลอดทั้งปีโดยเทศบาลนครภูเก็ตเป็นหนึ่งในเมืองสร้างสรรค์ด้านวิทยาการอาหาร City of Gastronomy ที่ทุกภาคส่วนในจังหวัดภูเก็ตขับเคลื่อนผลักดันต่อยอดเชื่อมโยงการท่องเที่ยวเสริมสร้างภาพลักษณ์การเป็นเมืองท่องเที่ยวครอบคลุมทุกมิติสร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจฐานรากจึงมีการจัดโครงการเทศบาลยกนิ้วร่วมกับโครงการอาหารปลอดภัยเพื่อสุขอนามัยผู้บริโภคและเป็นการสร้างความมีส่วนร่วมและการตระหนักรู้ด้านอาหารปลอดภัยให้กับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าในตลาดสดเทศบาลนครภูเก็ตที่มีอยู่2 แห่งเนื่องจากปัจจุบันตลาดสดเป็นพื้นที่หรือแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติให้ความสนใจเที่ยวชมและเลือกซื้อสินค้าทั้งอาหารสดอาหารแห้งของฝากประจำถิ่นจึงถือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ในการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวจึงต้องสร้างความประทับใจและมอบความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคและนักท่องเที่ยวนายสารุต อังคณาภิราชนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตกล่าวว่าเทศบาลนครภูเก็ตขับเคลื่อนทั้ง2 โครงการมาอย่างต่อเนื่องเพื่อยกระดับตลาดสะอาดปลอดภัยตามหลักสุขาภิบาลด้านอาหารโดยมีการลงพื้นที่ตลาดสดเพื่อทดสอบสารปนเปื้อนในอาหารผักผลไม้และสินค้าที่วางจำหน่ายเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นและความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคและนักท่องเที่ยวเทศบาลนครภูเก็ตลงพื้นที่กับเพื่อนเทศบาลยกนิ้วแล้วก็อาหารปลอดภัยนโยบายส่งเสริมเศรษฐกิจกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับให้พ่อค้าแม่ค้าพี่น้องประชาชนเนี่ยทำมาค้าขายได้ง่ายขึ้นนะครับทำให้มีการจับจ่ายใช้สอยในตลาดมากขึ้นนะครับเป็นการประชาสัมพันธ์ตลาดไปในตัวนะครับทำให้สร้างความมั่นใจให้กับผู้มาจับจ่ายใช้สอยให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับก็นำทีมงานนะครับมาทำโครงการที่จะมาดำเนินการในเรื่องของมาตรวจสารปนเปื้อนในวัตถุดิบต่างๆในตลาดบรรฟ้าหนึ่งนะครับซึ่งมีความมั่นใจได้นะครับว่าไม่มีสารปนเปื้อนเจือปนใดๆทั้งสิ้นนะครับรวมถึงอาหารก็วัตถุดิบต่างๆเนี่ยก็มีความสะอาดและปลอดภัยเทศบาลนครภูเก็ตก็ลงพื้นที่ดำเนินการในเรื่องของปรุงอาหารให้กับพี่น้องประชาชนได้เห็นว่าอาหารและวัตถุดิบต่างๆเนี่ยที่มาทำเป็นอาหารสำเร็จรูปเนี่ยมีความสดสะอาดและปลอดภัยแบบไหนยังไงบ้างของโครงการเทศบาลยกนิ้วแล้วก็โครงการอาหารปลอดภัยขับเคลื่อนนโยบายเศรษฐกิจเพื่อให้มีการท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปี Discover ภูเก็ตเทศบาลนครภูเก็ตเป็นเมืองที่น่าค้นหาแล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีมีจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาอยู่ในพื้นที่เนี่ยเยอะมากโดยเราขับเคลื่อนเป็นนโยบายของปฏิทินส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดทั้งปี
อย่างไรก็ตามผู้ประกอบการค้าตลาดสดทั้ง2แห่งคือตลาดสาธารณะ1ตลาดเกษตรและตลาดสาธารณะ2บ้านซานให้ความร่วมมือในการสร้างวินัยจำหน่ายสินค้าและดูแลความสะอาดพื้นที่ตลาดตามหลักสุขาภิบาลด้านอาหารเพื่อร่วมส่งมอบความสุขและความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคและนักท่องเที่ยวชูพลังความพร้อมต้อนรับผู้มาเยือนตลอด365วันท่องเที่ยวปลอดภัยเที่ยวภูเก็ตร่วมกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากต่อยอดความเข้มแข็งภาคเศรษฐกิจของจังหวัดภูเก็ตสู่ความยั่งยืนนวพันธ์ พรายพันธ์ สวทภูเก็ตรายงานจังหวัดตรังร่วมขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยเพื่อให้การจัดการขยะมูลฝอยของประเทศมีการปฏิบัติอย่างต่อเนื่องติดตามจากรายงานค่ะ จากการสำรวจข้อมูลการจัดการขยะมูลฝอยของจังหวัดตรังในปี 2566 ที่ผ่านมาพบว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 100 แห่งในจังหวัดตรังมีสถานที่กำจัดขยะของตนเองจำนวน 21 แห่งและมีปริมาณขยะมูลฝอยที่กำจัดกว่า 78,000 ตันต่อปีหรือ 215 ตันต่อวันนายธีรพันธ์สิริปักมานนท์ท้องถิ่นจังหวัดตรังกล่าวว่ารัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยได้มอบหมายให้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นดำเนินการจัดทำแผนจังหวัดสะอาดซึ่งจังหวัดตรังได้จัดทำแผนปฏิบัติการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนตรังสะอาดประจำปีพุทธศักราช 2567 ขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการดำเนินงานการจัดการขยะมูลฝอยชุมชนของจังหวัดตรังรัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยนะครับได้มอบหมายให้กับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นดำเนินการเขาเรียกว่าแผนจังหวัดสะอาดเราดำเนินการตั้งแต่ปี 63 เป็นต้นมาปัจจุบันนี้ก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องครับโดยอยู่ภายใต้คณะกรรมการจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยจังหวัดตรังนะครับซึ่งมีนโยบายอยู่แบ่งอยู่3ขั้นตอนหลักๆตามหลักของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับคือการบริหารจัดการขยะต้นทางกลางทางและก็ปลายทางนะครับซึ่งเราดำเนินการต่อเนื่องมีแผนปฏิบัติการต่อเนื่องล้อแผนของกระทรวงมหาดไทยซึ่งปี 2567 นี้เราก็ดำเนินการแจ้งแผนบริการให้กับองค์กรท้องถิ่น 100 แห่งไปเรียบร้อยแล้วทั้งนี้ได้ดำเนินการภายใต้แผนปฏิบัติการโดยแบ่งการดำเนินงานออกเป็น 4 ด้านประกอบด้วยด้านการจัดการขยะต้นทางด้านการจัดการขยะกลางทางด้านการจัดการขยะปลายทางและด้านการบริหารจัดการในส่วนของต้นทางนี้ก็จะมีเรื่องของให้ทุกครัวเรือนแล้วก็เราจะมีการแต่งตั้งอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกหรือเรียกว่าอทลเนี่ยครับเป็นช่วยดำเนินการขับเคลื่อนนะครับแล้วก็จะมีการให้อบทเนี่ยจัดกิจกรรมก็จะมีกิจกรรมของอทลเนี่ยอย่างน้อยปีละ4 ครั้งนะครับจัดกิจกรรมรณรงค์ลดขยะต้นทางอย่างน้อยปีละ4 ครั้งเรื่องของการรณรงค์ 3RS นะครับมีถังขยะเปียกลดโลกร้อนทุกครัวเรือนนะครับในคอนโดพาร์ทเมนต์ก็อาจจะเป็นจุดรวมแล้วก็ไปทิ้งนะครับแล้วรวมถึงขยะกลางทางก็คือให้เอาท้องถิ่นเก็บขนให้ตรงเวลานะครับนอกจากนี้ยังได้กำหนดนี้รับฟังความเชื่อมั่นของประชาชนในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีที่มีต่อโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตติดตามจากรายงานค่ะสำหรับคุณสรางรัตน์บรรเทาสุขชาวจังหวัดจันทบุรีและคุณนพศรอินผลชาวจังหวัดชลบุรีนับว่าสิ้นสุดการรอคอยกับโครงการเติมเงิน10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตหลังเห็นความชัดเจนเรื่องไทม์ไลน์การลงทะเบียนและคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ดีเดย์ลงทะเบียนวันที่ 1 สิงหาคมจนถึงวันที่ 15 กันยายนนี้ผ่านแอปพลิเคชันทางลัดบนสมาร์ทโฟนซึ่งรัฐบาลได้ประมาณการไว้ว่าจะมีผู้เข้าร่วม 45-50 ล้านคนส่วนการลงทะเบียนประชาชนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจะเกิดขึ้นระหว่างวันที่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคมนี้ก็รู้สึกดีค่ะว่ามัน
เห็นความหวังมากขึ้นเนาะว่ามันว่าจะได้จริง ถ้านะเศรษฐกิจตอนนี้ก็คงจะเป็นเกี่ยวกับการใช้ชีวิตประจำวันนะคะอย่างเช่นแบบเหมือนอะไรอะของแห้งหรือว่าของสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะของใช้ในครัวเรือนก็อยากขอบคุณค่ะทางรัฐที่ว่าช่วยในการดำรงชีวิตเนาะในการใช้ชีวิตประจำวันของประชาชนทั่วไปก็มันก็อาจจะส่งผลไปถึงตัวเราเองผู้บริโภคแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าด้วยก็ขอบคุณค่ะที่ว่าทำโครงการดีๆนี้ออกมาค่ะก็คิดว่าเป็นผลดีค่ะถ้าเกิดว่ามีการให้ลงทะเบียนชัดเจนจริงแล้วก็ลงทะเบียนได้จริงได้รับจริงนะคะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนได้ค่ะซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคได้ค่ะด้านแม่ค้าอุปกรณ์เครื่องครัวและร้านอาหารทะเลแปรรูปในตลาดน้ำพุอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีต่างขานรับพร้อมที่จะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในส่วนของร้านค้าที่จะเริ่มในวันที่ 1 ตุลาคมนี้โดยเริ่มเห็นความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆในหลักเกณฑ์การเข้าร่วมทั้งการใช้จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าที่ต้องซื้อขายแบบพบหน้าหรือ Face to Face และการใช้จ่ายระหว่างร้านค้ากับร้านค้าเปิดได้ก็ดีเพียรป้าดีใจนะเพราะว่ารายได้จะได้เข้ามานะแบบว่ามันดีมันดีมากเลยคือมันเหมือนกับว่ามันกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยกระตุ้นเศรษฐกิจดีมันจะได้ขายดีไงเงินสะพัดเลยก็อาจจะเข้าร่วมนะคะแต่ก็อยากให้มีการยืนยันจากรัฐก่อนว่าทางร้านค้าจะได้เงินเข้าเมื่อไหร่หรือยังไงเพราะเราจะต้องเอาเงินส่วนนี้ไปหมุนด้วยก็เลยไม่รู้ว่าอยากให้ออกมาชัดเจนมากกว่านี้แต่ก็ดีจะได้มีคนมาใช้จ่ายอะไรเงี้ยค่ะก็น่าจะมีประโยชน์นะคะถ้าเราเปิดก็น่าจะคึกคักกว่าตอนนี้เพราะตอนนี้มันเงียบการเติมเงิน10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต4 พายุหมุนทางเศรษฐกิจกระตุ้นการจับจ่ายไปยังฐานรากกระจายไปพร้อมทุกอำเภอทั่วประเทศหวังช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้ประชาชนกระตุ้นให้เกิดการต่อยอดกำลังซื้อสร้างโอกาสการลงทุนเพื่อการประกอบอาชีพธัญลักษณ์ปรางจันทร์สวท.จันทบุรีรายงาน ชวนคนไทยดูแลสุขภาพร่วมออกกำลังกายในโครงการเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 10 เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ลงทะเบียนทาง wrb10.thai.run รับเสื้อฟรีมาก่อนมี10ก่อนรวมพลัง 2 พฤศจิกายนนี้คนไทยสมองดีเฮลตี้ไทยเฮลตี้เบรนณสนามเจริญสุขมงคลจิตและสถานที่ที่จังหวัดกำหนดพร้อมกันทั่วประเทศเชื่อไหมว่าดินคุณภาพดีช่วยลดคาร์บอนในชั้นบรรยากาศได้เพราะต้นไม้ในดินที่อุดมสมบูรณ์จะดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากบรรยากาศมาสะสมไว้ตามส่วนต่างๆช่วยลดภาวะโลกร้อนมาร่วมการอนุรักษ์ดินเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้ดินปลูกพืชหมุนเวียนไม่ทำลายหน้าดินหลีกเลี่ยงการใช้สารเคมีปกป้องดินเพื่อโลกและสิ่งแวดล้อมสำหรับธรรมะเพื่อชีวิตวันนี้เสนอเรื่องที่มาของทุกข์โดยพระพุทธทาสภิกขุนี่เป็นเรื่องกิเลสเนี่ยเราจะเรียกสัญชาตญาณก็ได้จะเรียกกิเลสก็ได้คือสัญชาตญาณที่บังคับไว้ไม่ได้มันกลายเป็นฝ่ายต่ำผิดไปหมดเป็นกิเลสถ้าบังคับได้ก็เป็นโพธิไปในทางฝ่ายสูงเจริญก้าวหน้าไปทางมรรคผลนิพพานสัญชาตญาณแท้ๆบริสุทธิ์ล้วนๆมันให้มาเป็นกลางๆหรือให้มาพอดีสำหรับจะมีชีวิตรอดแต่สัตว์มันโง่ด้วยอวิชชามันเปลี่ยนเป็นในความเห็นแก่ตัวคือเปลี่ยนไปในทางต่ำเป็นฝ่ายต่ำเป็นความรู้สึกที่เห็นแก่ตัวแล้วก็เกิดกิเลสแล้วก็ทำให้สิ่งที่เป็นอันตรายแก่ผู้อื่นนี่สัญชาตญาณน้อยๆเหล่านี้มันก็คือสิ่งที่เรียกกันว่ากิเลสนานาชนิดกิเลสนานาชนิดเป็นของติดมา โดยธรรมชาติตามธรรมชาติขยายตัวออกไปโดยธรรมชาติตามธรรมชาติก็เลยมีความทุกข์
ยังคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ราชาอีกองค์ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไปมหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คนเปิดให้ฟ้าเรื่องร้องของชนล้อมรวมใจทรงดำเนินติดดินรู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทนเพื่อปวงชนภาระนั้นมากมายเหมือนที่ทรงสัญญาจะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดีจะอุทิศกำลังที่มีทั้งใจกายหัวใจแกร่งในเพลิงของไทยผ่านด้วยจิตวิญญาณทหารไทยเพื่อมาทุกภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจพระองค์ยืนอยู่ท่ามกลางกระแสลมแรงของชาติที่แข่งขันกันไขว่คว้าความยิ่งใหญ่คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัยนี่คือศูนย์รวมดวงใจไทยเป็นหนึ่งร่วมกันทรงเพียรเรียนรู้ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมืองตามรอยพระบิดาพัฒนาสยามให้รุ่งเรืองมหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คนเปิดให้ฟ้าเรื่องร้องของชนล้วนภูมิใจหัวใจแกร่งในเพลิงของไทยผ่านด้วยจิตวิญญาณทหารไทยเพื่อมาทุกภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจพระองค์ยืนอยู่ท่ามกลางกระแสลมแรงของชาติที่แข่งขันกันไขว่คว้าความยิ่งใหญ่คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัยนี่คือศูนย์รวมดวงใจไทยเป็นหนึ่งร่วมกันนี่คือศูนย์รวมดวงใจไทยเป็นหนึ่งร่วมกัน ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เวลา 8 นาฬิกาประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐว่าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยเคยล้วนหมายรักษาปังยิ่งไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุกคีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลถ้าเดินประเทศจะไทยก็เวมีชัยชโยวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลพระบารมียิ่งใหญ่มิ่งขวัญของปวงชาวไทยพระทรงเป็นร่มโพร่มใสจอมทัพไทยผู้งามสง่าแผ่นดินร่มเย็นเป็นปึกแผ่นด้วยพระเมตตาดุจดังแสงทองจากฟากฟ้าสู่พระสุธาให้ไพรฟ้าสุขใจสดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชันทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยไทยปวงพระสงฆ์นิกรถวายพระพรเทิดไทยในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระบารมียิ่งใหญ่ปกครองพ้องไทยโดยธรรมทรงสร้างไว้ให้ไทยน้อมนำเพียรร่วมทำสร้างจิตอาสาถิ่นแดนไกลไกลทรงเป็นห่วงสุขทุกประชาหล่อรวมหัวใจและชีวาแด่พระราชาขอภักดีสืบไปสดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชันทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยไทยปวงพระสงฆ์นิกรถวายพระพรเทิดไทยในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ใน
บทอาเสรวาทวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว28 กรกฎาคม 2567 น้อมประนตบังคมแทบเบื้องบาทในโอกาส6 รอบพระชนสาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าจอมราชาทั้งภาราทั่วทิศจิตเปรมปรีในมหามงคลละสมัยมาบรรจบน้อมนบเทวาทุกราศีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วล่าทั้งทาตรีอภิบาลพระภูมิปราศจากภัยพระประสงค์สิ่งใดลุสำลิดจตุรพิษทพรอย่างสดใสอีคุณแห่งพระศรีรัตนตรัยบันดาลชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อแสดงความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอเชิญชวนประสบกนิกรชาวไทยพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีเหลืองร่วมพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลในวันที่ 28 กรกฎาคมนี้เวลา 19:19 นาทีส่วนกลางณบริเวณท้องสนามหลวงและส่วนภูมิภาคตามสถานที่ที่แต่ละจังหวัดกำหนดทั่วประเทศเ
อุสพออุดุธรรมเดอเยนี่โยกานาลุแหนรอเยเนียวนิมสอนาขอเนี่ยจอนอนเจอโกนังเนาะฉลาแม่เยเนียววันเสาร์งานงานเนี่ยเยนี่นิมสอนาเทียนาขอนี่ราชการปามหยกมัวโดโลอีกจอพักมัวเนี่ยโกนเขาเนี่ยจอนเนาะบินาเดโลแล้วขอเนี่ยอาเจอมาทุกข้อในรอเยเนียวเมียนามาจ้าเนี่ยมาสุกเนี่ยนะก็นี่นะขอนี่เทียนาดีนาลิงาลาติกเนี่ยทัวเยเนี่ยอยู่หามาดูแต่บังเกอร์ไม่รออยู่หาหาโลแล้วรออยู่หาอยู่เราคุยเลยแม่จียังมือพาไกจ่าไม่เนี่ยรอเธอมีเนี่ยอาจีนะอย่าทัวอินนะขอนี่อันรู้แล้วนาอันนั้นเนี่ยเลยอาจีอยู่เนี่ยมาเลยรอจะไม่มีอยู่เนี่ยทุลามาเลยนะยุ่งหายันบอกคือทุลาเนี่ยเฟซบุ๊กพอเนี่ยโลมาข้อพอเนี่ยโลแล้วมาข้อปาในขอนี้นะฮะเฟซบุ๊กปาขอนี้นะฮะเนี่ยอยู่หาอยู่หามันได้จ่อขอนี้จ่อดูรอเยเนี่ยที่ข้อรู้เดี๋ยวมาเดี๋ยวคนรู้ก่อนนะยานาอันอายามละคุยรอเหี้ยเนียวเนี่ยยินนะขอเนี่ยจอนเจอโกนังนะชลามีแหนงานแหนอายุเชื่อเหมือนเนี่ยที่คนรู้เดี๋ยวมาเหี้ยเนี่ยที่อันน่ารออยู่หนักไม่ทุ่มแม่เหี้ยเนียวอินงทินรออินก็นี่ทินก็ยังมาสิเลแล้วรอเลยอย่างนี้ที่อันน่าขอเนี่ยง่ายมานานเนี่ยรอยามจะขอดอแม่ก็จะมันจะขอดอแม่รอเอกชนกับมัวแม่รออินทินไม่ยังมาสิเดแล้วรอเนี่ยอยู่หนักหมอทุ่นเนี่ยพอจะได้เนี่ยกับมันดูเล็กเกินเนี่ยมาข้อพอเฟซบุ๊กพอเนี่ยนะฮะมีผมได้ขอนี่จอดูรอเหี้ยเนียวเดี๋ยวน่ารู้กับบีมาเดเหี้ยเนียวเดอาคารนี้สอนนั่นว่ามีนี่นะอันนั้นชาลาดูจอนเนาะแล้วก็อันนั้นชาลาหรือว่าเหี้ยเนียวเราจะไม่ได้กดเนาะก็นี่กัมละนะยกขอนี่ช่วยจะเฮอทีน่าวันไหนนาพายแม่เดงามาโตนะรอเย็นอยู่อายุคนเนี่ยจนที่จองยินน้อยนาเดือดแต่หมดมีเนี่ยจะมีงานอะไรกันนะอย่าจนรู้กัมหลานเลยก่อนนะคนนี้ก็จะมัวเดือดสิญญาด้วยเย็นอยู่ที่ปอนาช่วยอยากให้เราเลยเย็นนี้ทีน่ะแต่หนาวเธอมาโหลดเนี่ยเย็นเนี่ยเราเนาะก็เนี่ยก็ยังไม่ได้ละแล้วนะฮะก่อนนะคนนี้ก็ยังมีเนี่ยไอ้ยี่ยมอยากหาแม่งก็เจอแล้วจนเราก็แล้วนะฮะยามเจอุ้มหรือพากันเจคนนี้จะมีเชื้อเชียวโลเยอะยุ่มละเลือโลรอยามเจอุ้มจะขออุ้มพากันจะอะไรอย่างนี้ท
ถึงมิเนี่ยอินุมนาลออาลีขอก็ยำอาบูขอนี่ก็ยำมัวมินแห่เดี๋ยวเนี่ยถึงมิเนี่ยอาเจยาขอเนี่ยที่ขอว่ามัวเนี่ยที่ขอว่าชอบาพาเรเนี่ยเราเอาหูบาเลยอยากกันอ่ะเอาหูบาอาดืออาคาอาบูทายอดื้อไม้หยาที่อ่ะยอดื้อไม้บิวที่อ่ะยอขย้อนพายมาหยงามาฮอนเนี่ยยอมีอะไรฮอนเนี่ยมาเหรอเนี่ยกัมขอลีโลก็ยำเรายังไงเลยงั้นเจ๊กันนะเหรอเรายังไงเลยยังเลยยังไม่เชื่อมาบ้านนะเชื่อมาบ้านรอเย็นเนี่ยอาลีเขาไม่รู้จะไหนยอมเบอเฮ้ยเขาก็เลยน่าเขาจะตัวเจ้าของนี่ยาเขาเนี่ยมีช่วยเลยชี้ขออาบูแล้วเราเลยเย็นนี่รออาเจจังขอเนี่ยเฮ้ยเขาเราคุยเจ๊กันนะอาบูแต่ดาราก็ตัวเรายอมยาโปยอมยาพอยากายามอหลวนะแล้วเราที่แม่อินุมนาอาหูบาลมาตัวเย็นเนี่ยเราเธออาบูขอนี่คนโนลีนะก็ยังอีเนี่ยผิวยังอย่าปวดละเราที่คนเราอยู่มันก็ดูเดอะไรไม่ที่เนี่ยยุ่งเหรอเราคุยยังมั่วเย็นนะรู้เราคุยอาบูแต่ได้พามาอาลีขอเนี่ยอย่าชอบบ้านเนี่ยเดี๋ยวที่ก็ใช้ยากะที่ชอบบ้านเจอย่าจะเย็นเนี่ยเราที่เนี่ยเหรอนะขอเนี่ยให้อินเนาะก่อนนั้นที่อันนั้นยานะเราคุยโลเลยเราเจ้ารวยเราทางจุฬาอย่างมาคุยจากการด้านเนี่ยเลยเดี๋ยวเย็นเนี่ยเดี๋ยวที่คนเราจะนำมาเย็นเนี่ยเธอเย็นนี้จะมีคนนี่นะอันนั้นชาลาลอยนะอันยังมาคุยชาลามีเนี่ยคนเนี่ยแล้วนะหาเนี่ยเขาจะจ่ายจอลุนะคนนี้จะคือต้องคือเดเย็นเนี่ยเดอาคารนงงาก็จะการด้านเนี่ยเลยทำถ่ายนะคนนี้เย็นนี้อาลีล้อถ่ายช่อชี้คนในสมเชียงโขกลาเดเยบมีของกามีหมดมีอะไรมโหตัวจีมาเลยปวดชอตัวจีมาเลยปวดสอตัวจีมาเลยแล้วนะคนเนี่ยน่าหาเดเธอการเนี่ยรัฐบาลปะรอเยบมีขอเนี่ยหลายจานเนี่ยเย็นนี้บิจอกอินเนี่ยก็ดูพอไม่เดนั่งอาศัยเย็นเนี่ยด้วยก็ดูงั้นเลยและอาคารโนงาจากการดันเนี่ยมาเดเย็นเนี่ยเดเขาเนี่ยรออินาโกนอนก็ได้ไม่ได้นี่ไปบอกเลยนะหาดาพายตัวโลอ่ะเดือขาเดือก็โลแล้วแบบพอดันเนี่ยมาจนแท้เนี่ยนะหาจะแต่เดเย็นเนี่ยเดเธอการเนี่ยนะรอเย็นเนี่ยอันนั้นจะแม่จากการดันเนี่ยมาเย็นเนี่ยยุ้มสอหกาเย็นเนี่ยทองเจอล้อเย็นเนี่ยอาเดืออาขาอันนั้นนาเดเย็นเนี่ยเดลาดาสิยะฉลังหาเย็นเนี่ยล้ออันนั้นนาขอเนี่ยลองที่นาบาลาสีอาโขนาลองที่โขเดจะมีเนี่ยล้อเย็นเนี่ยอินาโขก็นั่งก็งาเดเย็นเนี่ยลองที่น้องฮันเนี่ยลองที่โขมีเนี่ยล้อเย็นเนี่ยไทยอันนั้นนะอินาวันเสาร์แล้วงาเดอันนั้นนี่เชสีบาลาฮสีกรกฎาคมและขั้วสีเดอาโขนะคะแนนยิพังายาโกเชสีเดยเนียวฮกันเนี่ยนะดอชาติบุมแล้วพานาหาดามาเยเนียอันยุมฮกาพอในบินหาดาดอชาฮกาเฮบุมนาลอยเนียวอันนี้พลอยและขั้วแต่อาคาชุมยานาอันนี้มียุมลอยเนียวไปบอกและชาดอชาเดล่อและชาดอชางาแต่กาและผู้เนี่ยหมอในเอลามีเนี่ยล่อและแต่ยังมีอะไรชาตัวช่างกันดีที่คอโลนะฮะเบียดามาอีเนียวNo,
อัตการยุ่มพอในบินหาดาดอชาตกะทบิมนาลออันนี้มียุ่มลออันนี้พลอยในชาดอชางาเดเยเนเดดอชาชมยานาลอและงาเยเนโยหานาหลวงพอในบินหาดานะหาเบียวเดเยเนเดจนอปาลาอันเนนะหาลาเยนี่ขอนี่โจตุลอเยเนมข้อปานในนะหามาFacebook พอปานเนนะหามาเดงานแหนอายุเชื่อมือแน่ที่ขอหลวจอดามาเย็นเนี่ยรอ Facebook พอปานเนนะหาลุนะกดไลค์กดแชร์เธอจะไหนยังไม่เดก็เลยมาจงกันนะล้วรอเย็นนึงมาบีอันหล่อละมาบีอันหล่อรอกดไลค์เนี่ยหล่อเธอกดแชร์เธอจะไหนหล่อจงกันนะล้วเดเย็นเนี่ยเดเธอกันเนี่ยนะก็แหลมเธอเย็นเนี่ยจะกะดานเนี่ยมาเดอันนี้มันก็จะกะดานเนี่ยเธอนะขอเนี่ยเธอกรมการจัดหางานและขั้วปานงานเถยเย็นเนี่ยก็พอปะพอลือดาวเนี่ยรอเย็นเนี่ยก็เงี้ยนะขอเนี่ยนายสมชัยมรกตศรีวันและคู่งานเถยเย็นเนี่ยเราอายุนะขอนี่อธิบดีกรมการจัดหางานและขั้วงานเถยเย็นเนี่ยเยอะชุดที่กระถางงานก็พอรอเลยเย็นนี้อันนี้มาอยู่จากก็ดูนะขอนี่เย็นนี้แต่ก็เยบมีของเราประเทศญี่ปุ่นและคู่งานเย็นนี้ก็จอเล่หมดนะแต่ก็อายุมาพอเนี่ยบิมเลี้ยยังงาเดแล้วงาเถยเนี่ยหรอกับจอเลี้ยแล้วก็งาบลาสิเพียะสมโขกันนี่เดยเนี่ยเดเธอเนี่ยองค์การ IM Japan ปี 2567 ครั้งที่ 6 และคู่งาเถยเนี่ยเราก็โปรย้อนหลังคือนะเรากบโปรที่ผมไม่เจเนี่ยที่นักก็ดูแต่เดอาลีก็เจเนี่ยอาเจบิมเลี้ยก็ดูงาเลยแล้วก็นะขอเนี่ยเธออาจจะช่างเทคนิคและคู่งาเราเนี่ยน่าก่อสร้างหุ่มมั่วขอนี้เงอโจเกเลี้ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลงงานหุ่มมาเลี้ยวนะก็เลี้ยวขอนี้เงอรอเนี่ยหูยมีจะยังง่ายเนี่ยโยมาในโบทาลวยนะรอเนี่ยเดี๋ยวเธอเนี่ยอายุมาพังนะรอเลยเนี่ยชั่วโมงดองอีเนี่ยก็ดูนะขอเนี่ยบาลาเฮน่าเชล่าเสียงที่สิโนนิเมเจเนี่ยอันนั้นตีเนี่ยอันนั้นสมเชติบาลาเยเสียงเดแล้วงานเถียเนี่ยนะอันนั้นมาบอนเนี่ยชมยอดองเลยเนี่ยไม่เดแล้วงานเย็นเนียวน่าเยอะจะมาจึงอยู่มาชดเชดเนี่ยเราย้ำเลยมีอะไรแล้วนะขอนี่คนบีจีเพอเราเยี่ยวล่าไม่เยอะเจนเราอยู่มาโดนไหนจีไม่เดเย็นเนียวเดน่าบลาสีเพอยาก็ตัวนะขอนี่อาดัมเบลซีเราเย็นเนียวอาดัมเบลซีนะเย่บ่ผิวพอไปกันนะเย่มือเย็นแล้วงานเถียเนี่ยอเดียวถ่ายถ้าได้ไปกันนะที่มือเย่ผ้ายาหนีเชื่อบะบินมาเจเยอะขนาดนั้นเป็นสิแต่เดน่าจอดูรอเยอะมีจับเพออีจูเพอยเจน่าหลวงชาวบ้านเนี่ยมาเจเยอะน่าบาลานีสิที่เสียเนี่ยละตาปาก็ดูแล้วบาสมของกันนี่นะขวเนี่ยอายุมาก็จะมั่วเพอให้ยาพาก็รู้บินเนี่ยมาเดล่ะก็จะมั่วเพอยามีเนี่ยแม่จีมีมือยาดาหลายผ่าล้อเยอะที่มือเยอะพาแต่มาเงาดันเบสินันนี่แต่มาเงาล้อเลยเย็นนี้เราสมของกันเนี่ยกับบิยาเนี่ยเราสมของกันนี่กับดีกันนะคนนี้จอกเลี้ยวเลี้ยวโซ่มีอะไรนี่ที่มีอะไรมาประกาศเนี่ยบาทแล้วต้องคงอาศัยเนี่ยเสือล้อเสือเขาจะจอกจีไม่ได้แล้วคำเนี่ยบินมาเจเย็นเนี่ยล้อน่าเธอแต่มาเงาเธอก็อยู่มาเนี่ยกับจอยเผื่อผิวจีพัชบันไอซีเจเย็นเนี่ยอาจจะแล้วเธอแต่มาเงาเดကိုဆိုင်ကျင်ကနေကျရဲ့ညကိုဆိုင်ကျင်ကနာခေါเนี่ยทีเสสมือရဲ့พานียาบังกนี่บินเนี่ยเธอရဲ့นี่ที่นาล้อก็จะเธอเนี่ยจกเอียนล้อရဲ့เนี่ยงาคือจิสิญาเมียชอยคัมพักบ่เมียงอยู่หำจะขอตัวละมาแล้วนะขอเนี่ยผิวอ่ะมาเนี่ยอาคนเนี่ยบินเนี่ยเฮอยู่หลาเนี่ยอยู่หำจะขอตัวปาเลเจลาญาผาเดละงาเถရဲ့เนี่ยล้อရဲ့เนี่ยเธอเนี่ยกัมยี่หมอเมียเลยใช่ไหมดองหมอเมียเลยนะคนนี้อินเทอร์เน็ตหัวปลาเลยเนี่ยเธอเนี่ยชมยอดองเลยยังไม่เดย์เนี่ยเดเธอก็อินเทอร์เน็ตเราคุยแล้วเนี่ยคนนี้บ่นยาแต่เราเนี่ยกรมการจัดหางานนะคุยจะไม่เนี่ยละก็มาหยอกหัวข้อแล้วคุยเราเนี่ยเธอก็เลยเนี่ยเขาเลยเนี่ยก็ดูนะคนเนี่ยสมัครไปทำงานโดยรัฐจัดส่งสมัครไปฝึกงานในประเทศญี่ปุ่นและคุยเธอก็ถึงเขาเลยเนี่ยเลยเนี่ยชมยอดองเลยยังไม่เดแล้วทุเรศจากงานเดย์เนี่ยเดน่าอาสุสุชมยอดองยาก็ดูงาอาลีโยฮานาลุงาโล
มังเดเยเนียวเดอาลีเดออะโคเชี่ยหัวเนี่ยสมเชี่ยหัวมาเจเยเดเจเยเนี่ยเราเชี่ยหัวเนี่ยเราต่อปะสมเชี่ยหัวมาเจเยเดสบัวตาจอเจียเราปวสมังนักขอนี่มอหัวเนี่ยเราต่อปะจอเจียเดเจเดเยเนียวเดเดนักมาเดแล้วงานแทน่ายกว่าปานาทียโกเชนเนี่ยเราต่อปะเจเยเนี่ยเราแต่หาเนี่ยเจอเดแต่หาเนี่ยเจอเดเราเยเนี่ยแต่หามายากลัวเดเลยกันอะไรน่ะกาเดเลยกันอะไรเนี่ยนักก็เหอะกามาอันนี้มาเปียเดมาเงือแล้วเลยอย่างนี้น่ะสังจอเดมาเกเจเนี่ยเหรอสมัจอเดแต่เกเดแล้วงาแทนนะเธอเจลังไงยอมบังเจแล้วอาชอเนี่ยประวัติอาชญากรรมในหัวเธอช่วยอย่างละเสียหัวโลก็ก้อยหัวจังหัวโลหัวเดมาเกเจเดเนี่ยเดน่าเย็บมีคนเลยเนี่ยมาเจหือเลยเนี่ยไม่หัวเดมาเกเจเนี่ยเหรอหัวเดมาเกมาเดแล้วงาเธอเนี่ยเหรอยอมยาเจยาชดเชยจังอ่ะเนี่ยเหรอเธอเย็บดอกขอนี่ยาสิญญาอาจจะนาล้ออะไรเนี่ยมาดูขอนี่ชดเชยของงาเดเนี่ยเดชมยอากงานตัวเล็กก็ดูงานแล้วชมยบิดอ่อนก็ดูนะขอเนี่ยอานันติเนี่ยอานันสมเชบาลาเยสิงก็นี่น่าอายามาอีกครั้งจะแม่ชดเชยขออีกงาเธอชดเชยอาจีนะขอเนี่ยสู้ๆชมยเธอมาดูชดเชยก็ดูโลแล้วรอเนี่ยยอมยาตีจังอ่ะเนี่ยมาอีดงเนี่ยรอเนี่ยชมยมาดูเลยก็นี่รออานันโกบาลากุยเสียบิดโดเลยมาเดสู้ๆถ้าก็ยอมมาเนี่ยโลจังหน้าพังเรามาดูชดเชยขออีโลแล้วรอเนี่ยมาเยบดอชดเชยขออีโลแล้วรอเลยนี่เธอไม่ได้เนี่ยเดยุ่มนาขอนี่ฮอลว่าบิวจาไม่ได้นี่อาลีรอถ่ายจ้าหาเราอาโคที่เยขวเนี่ยสมเชี่ยขวเนี่ยสมเชี่ยขวเกินนี่ฮอเนี่ยมโหเนี่ยเราตาปาจอจิโอโลมันก็น่าขอนี่ปวชปวสจอจิโอโลและนาเราอินทกาของการทำหัวชมแม่ดอนเนี่ยอีหอมมีอะไรแล้วนะขอนี่แต่ก็งานในหลัวจังแต่ฮอเดย์เนี่ยเดยุ่มจียากาเนี่ยเลิกนี่เมื่อพระมายาสวดสิเลเฮอแล้วนะขอนี่เธอเฟซบุ๊กปานนะฮาลูนาจนอปานะโขญาแม่เนี่ยมาเงินนะขอนี่เธอก็อยู่ส่งงานในหลัวแล้วกรมการจัดหางานและคูกาเราไปอินเทอร์เน็ตฮอปาเลเนี่ยฮอเลเดย์เนี่ยเดย์เจระบุถาก็ดูงานเลยแล้วนะกรมการจัดหางานและคูกาเลนะขอนี่ก็กมาก็บุถาจากหัวข้อและหัวเราเนี่ยสมัครไปทำงานโดยรัฐจัดส่งสมัครไปฝึกงานในประเทศญี่ปุ่นและคูกาเลเนี่ยฮอลิเดย์เนี่ยมันเงินนะขอนี่แล้วมันอยู่ที่นั่นเลยเหรอแล้วนักสบุเนี่ยกรมการจัดหางานและคู่มอเตอร์เราเขาเข้ามาในฐานเนี่ยยาแม่เนี่ยบทฐานเนี่ยนักเนี่ยช้อนเนี่ยนะหาเดย์เนี่ยเดนักสบุน่าตีโกเวเดย์เนี่ยเดตีโกเว1694แล้วงานเราในนี้ย้ายที่หัวก็ดูนะขอนี่ตีงาจามยอโกแล้วงาเด1506แล้วเราหน้าถ้าก็ถึงเรา1506แบบเถื่อนนะชงเงโดละนะนี่แล้วที่ปพัดเถื่อเดย์เนี่ยเดมินาเฮนะขอนี่นี่ก็มุปลูดูเดอละจักเอกาดานเนบิสิบิกาเลเดย์เนี่ยอาการนั้นนะแต่ชาติพิมพ์แล้วพระบิณหาตามาเนี่ยอาบอลีไฮเนชาต่อชาเดย์เนี่ยเดต่อชาชมนาโกเชชอมอและชาต่อช่างอันเดที่ขอโลเอนะฮะจอดามาเนียว你表面上怕比拉萨达有多呢？到底爱吗？มีขอเตือนนี้มีดาจอกาช่องหอยมาชอนาหมอเลงาแล้วนึกมาเฮสีมาหมอยหมอยาแต่พอเจก็แม่โอมาพาเจเมื่อที่แค่แต่อย่าแด่ขอนี้อย่าใจแด่มาอย่าต
ta mà cho chơi na à cứ cho nè mà để mò đi khó cho na thà mà à bỏ cú la mi đa đó phê cho na à đồ cú mi nè là khá chế nhà nhà phở bút chơi mẹ lù mẹ nê lệ mưa tháo nè cho na ya u lơ loe ha về mi nè ho mù xe ngao để lỡ gì je mà sung pa chỉ giờ bộ bói là khá chi chế để ở để mà yo để nghe thì gì nữ khó chi ni để xe lệ mà na thà mà à bỏ cú la mi đa đó phê cho na à đồ cú mi nè là khá chế nhà phở bút chơi mẹ lù mẹ nê lệ mưa tháo nè cho na ya u lơ loe ha về mi nè ho mù xe ngao để lỡ mà sung pa chỉ giờ bộ bói là khá chi chế để ở để mà yo để nghe thì gì nữ khó chi ni để xe lệ mà nhúng thằng gà phong này bên hà đà đợt cha thằng gà thấp nhúng na lo nhiều đợt cha cho mẹ lo cổ chế cho mỏ là ngà để cha gà naอยู่กันแล้วสิ่งนี้ดูแต่เศร้าเลยกานะข้อนี้บอลลีหายมีเดะแล้วเนี่ยบอลลีหายเนี่ยชาดอชางาเดะเนี่ยเดะนะฮะเปียวดูอยู่กันนะลูกเอเนี่ยเดี๋ยวนอปลาอันเนี่ยนะฮะละเนี่ยข้อนี้จ่อดูแล้วเลยเนี่ยมาข้อปานเนี่ยนะฮะมาFacebook ข้อปานเนี่ยนะฮะมาเดะนิมสองานเนี่ยที่ขอหลวงจอดามาเนี่ยอินาโกนงานก็ล่ามีเราอย่างเมียคนนี้คนนั้นน้าเนี่ยนะฮะลูกมีเนี่ยบิบอลเล่อดีอาคารเนี่ยโดยจะอันท้าพอเนี่ยบินาหาดามาเดนิมสอเฮกาพอเนี่ยบินาหาดาเฮนาคนนี้เธอเนี่ยห้วยโกพอปานเนี่ยงาเธอเยี่ยเนียวหรอเฮกาจะอันท้ากาน้าคนนี้บอเชเนี่ยงาเดเยี่ยเนียวเดบอเชเนี่ยโดยจะอันเฮที่ขอหลวงนะฮะเบียดามาเยี่ยเนียว那个那我从那家路也讲了，我今我新家家么了，米家爸爸路个过来呀，过那，米家爸爸路个过啊来那好了，我讲啊姐，米家爸爸路个过听啊来那，阿妈听嘛了，阿里提里的出装啊了，木全弄弄个，阿大唔啵，阿要买唔出路嘛，阿里提下来出弄。อาลีคู่งาเลยนะหัวจิงอาเจยนนน่ะลูกหายฮัลกะฮัลโหลติสิเฮลลังอาเจยจนนะว่าลังช่องอีกฮัลโหลติสิเฮลละอากาอีกเหรอน่ะฮัลโหลติสิเฮลละนะอชอลบุบกาติมูลาดงอาเจลาดนะอชอลบุบกาลปาลงอะลเราปาเลยยังไงโอ้โหดอกมีเหรอนั่นละโดน่ะโอ้เล่งอาเจอายอลิมจงอาเจงเวน่ะยอมาเถียเตจอลโนญูโมยาขลุตสิเลค่อยบ่ยาตสิอายออันนี้ล่ะเล่งอาเจละบุลปาวะโอ้มาเนี่ยยาอาเจน่ะยอมาจ่อเล่งอาลีขอมาจ่อเลยยะสาอีอะเลย
บ่จังช่อยงาล่ะยอลีตัวน่ะอาโยนี่ลาวเลยงาจีหอมยาสีเอ็มเงินก็งเชติสีเตเอเกเธอเอลีแหละอีค่อยบ่ยาตสีแลเอลีแหละอาติสีเตอมาญาโทเลยงาจีงาลีญูโจกะตกะกอเลจังทาเลยเนาะแล้วก็กูเนี่ยหมกอเลจังทาเลยมาญาอาโยนี่ลาวงาจีตสีเตแหละโอ้มาญางาจียอมาส่งปูเอกงาลอละบูกาลอเอวมาอันนึงอ่ะมเนน่ะโอ้เลงอาจีโนญามาจีชาเมลางาลอเลยเมลามาเลยเองอาจีญามาเมลามาเลยตัวน่ะตัวมาฮัลโหลตะกังเชยาทเสียอีค่อยบ่ยาทเสียให้จีให้เปียงาเลยเองอาจีตะกะปุขะลอกตัวเองอ่ะล่ะเดี๋ยวเธอสุจากกันเนี่ยจังอ่ะปุขะลอกตัวเนี่ยฮัลโหลตัวสิทำบัดได้เนี่ยเตะดูเนี่ยที่น่าสมบูรณ์บลาสงสีตาสนะอุดูทางล่างเลยนะฮัลโหลตัวสิหายจีหายเปียวเนี่ยหายจีหายโดงาเลยเอ็นเนี่ยจีละบุตรกันเนี่ยเอลว่าปุขะลอกตัวเนี่ยเตะดูเนี่ยฮัลโหลสิวก็บัดได้บลาสงสีตาสนะอุดูทางอาเจ้าว่าเลี้ยวลีล้อยอมมาเนี่ยตัวเอ็นเนี่ยล้อตัวเอเลี้ยวและเอ็นเนี่ยล้อยอเลี้ยวแล้วนะบลาสงสีตาดูสนะอุดูทางน่ะอามาและงาเจเลี้ยวกว่าจีงาเนี่ยมาชาเมียละเมียเลยชโลหอมไอจูลัวจมเมียเลยเองอ่ะจีฮัลโหลล่ะช่วยคุยพอดีช่วยเนี่ยสมมติเนี่ยเช่นนึงแต่ยังไงจีอยู่อ่ะอยู่น่ะเช่นจี做中啊จีว่า做那路来面那体里面จี那我切不我陪我去讲ชอบหูชอบบังอ่ะล่ะยกเงินตัวอย่างอ่ะล่ะก็น่ะพัชน่ะไปไหมจีชอบรวยมอนโยจีข้าสอนในจมเมียเลยไปไงจีฮะเจ้าหูพอเนี่ยเจ้าดังพอเนี่ยเราล่างอาจีอันยูมอนเนี่ยจะชุ่มเบลปอนล้อตัวเด็ดๆล่ะอาลูกมุที่มันรู้จักเบียนจีแล้วอาจีกว่านี้น่ะพันดาเลยไงจีน่ะคนว่าไปแถมไปจีน่ะจีน่ะพันเบียนน่ะชอบรวยแล้วไปไม่จะคุยกูเย่ไปยังไงชอบรวยแล้วไปไงจียังมีอะไรบ้างเนี่ยจมมีอะไรไปงานเราอยู่บ่ล่ะฮะฮัลโหลคุณพอดีช่วยเนี่ยพัดสมมือเนี่ยพัดดูเลยไงจีบุตรีว่ะมุดูเลยไงจีน่ะพัดดูเนี่ยไปแถมจีน่ะชอบรวยผู้ชื่อจีอยากจมมีอะไรน่ะฮัลโหลละช่วยที่ช่วยเนี่ยพัดสมมือเนี่ยช่วยเนี่ยปูสมมือไงคนล่ะผู้แต่เลยอยู่เลยไงจีน่าผู้พองไม่เจ้าว่ะน่าพองเปียงจีอ๋อจีอ๋อยาลาจีชอยังมีอะไรคุยกันลูกสิเนี่ยดูเรียนเนี่ยเนาะจนน่ะจงอ่ะจีจนน่ะน่ะจนน่ะอายุมีอะไรสุราลีละจบไปว่าจีสมน้าน่ะชอบไก่เนี่ยเนาะสมน้าน่ะชอบไก่เนี่ยสุราลีจนไปว่าจีเดี๋ยวมาปีนี้พัดยศทองอ่ะงวดจ่อล้อพ่อเลี้ยงจีละบุตรโอเลน่ะอายุมีอะไรว่าจลิเนี่ยแหละอายุมีอะไรว่าเตะหัวจ่อเจียอยู่ที่เจียมาอุ้ยเลยมาจีอามีนักเลี้ยขอล้อายุมีอะไรว่าเตะหัวโอเลงาจีน่ะอายุมีอะไรว่าน้อแม่บอกจีมังงะแม่มาบอกจีเลยเอ็นงาล้อายุมีอะไรว่างาเตะตัวหัวจ่อเนี่ยไม่ยากจ่าเลยยกของมือเลยแทงอ่ะจีหัวมันยาเลยงาจีว่าไม่มันยาเลยเลยตัวไม่มันสาเบี้ยจะหลุดเถอะล่ะคุณไหลเล่นยังไงจียอมมีอะไรแล้วคุณไหลเนี่ยอายุไม่เผาเลยมือจังตุนเนี่ยเล่นยังไงจีล่ะยอมมีอะไรมีอันนี้ยังหลุดเทมเนี่ยยังหลุดยอมมือเทอายุไม่เผาเลยมือจังตุนไงจีน่ะจังตุนเนี่ยมันสาดับปากคุยปานเนี่ยเนาะตัวเทเนี่ยน้อเธอเดมายังอุ้ยเฮ้ยพอเนี่ยเดมาเลยเฉยมาถูเลยนะคุยบอกพอตัวไทยเลยไงจีอยู่อาบาเธอล่ะก็เขาเฉยเลยล่ะ
นาบอกคนเทกุลามาตัวน่ายเขาพอจุลาเลยพอปัจจินาพอที่จุลารู้เชงอาเจล้วนไอยอมมีหาไอล้วนเขาพอเนี่ยเชงมาถูเลยนะคุยพอจุยเนี่ยเชอีเมจิหัวนาพอเชลีกันนะเขาพอจุพาราลอพอเทกุลาเมจิเจน่าก็หอมเมอาเกลือไงจีเมลาเกลือน่ะจะเล่นมาที่วันตัวเนี่ยพับบดได้ช่องจีไอยอมมีหาอย่าลุเทอบ้าหัวเราอุบ้าชอบสัมภาระนิวเมชีกัดทะเลไงจีลาบุมิของกัดทะเลน่ะลาบุมิของกัดทะเลน่ะลาบุสัมภาระว่าหอมอ่ะจีน่ะมีจาบ้าลูบ้าขึ้นหัวเราหอมน่ะจีโปเตะอยู่เยอะยังไงวะช่วยเนี่ยพับบิวไงจีบิชุลาลีเลยชุลาลีน่ะโอ้เรื่องไงจีดีมังงาเลยงาเลยนอทันอยู่ชาเลยไงจีเราอายุจีเรากันเราบัวงาจะลีงาเลยนอมันลาหุกงาชอนตัวมังไงชดจมาเลยเรานองาลีงาเลยทันอยู่ชาเลยงาลีจุดนั้นอยู่นออาจีเบื่อเลยไงจีอยู่นออาจีเบื่อเนี่ยอาจีบอกตัวย่ออาจีละดีกุเลยอาจีเพื่อขังกุเลยอาจีอุโคกุเลยล่ะเอลวายอมจะเลจุน่าอยู่นออาจีเบื่อไงอยู่บ่อยอาจีบ่อยโอลาอาจีบอกคุยย่อละดีกุกันล่ะละดีที่ข้ามากันแล้วก็อยู่ละดีอยู่ละดีน่าละดีกุว่าพับบ่อยพักของพักกุกันแล้วอยู่บ่พักของที่ข้ามากันแล้วก็น่าพักของพักกุกันแล้วอาจีบอกคุยย่อล่ะพักบ่อยไทยน่าอยู่คู่พักกุกันแล้วน่าอยู่คู่กุว่าไม่ถูกเลยน่าล่ะอเมริกาเสียล่างกันล่ะแต่ดีพักของคู่แรกกันล่ะคงไงจอดเล่าแล้วเนี่ยไงยอมมีอะไรล่ะยอมมีอะไรเนี่ยล้วนเลี้ยงอันนั้นอยู่ที่จกมั่มสิเนี่ยก็รู้เลี้ยวนี่ก็บ่มบัวจียอมมีอะไรว่าจังมีอะไรน่าเล็กก็ไม่จีน่ะเล็กน่าอยู่บ่อาจีมุดช่วยดูเนี่ยล่ะมุดช่วยละดีเพื่อของดูเนี่ยอยู่เลยน่ะอายุยอมมีอะไรจงไม่จีสัมผัสหัวล่ะโอ้เรื่องอะไรอายุที่เราว่าเล็กน่ะฮีเล็กเรื่องอะไรมีอะไรล่ะมันเล็กก็ดมไงชอยที่ร้านดมไงชอยน่ะฮีเล็กเรื่องน่ะโอ้เรื่องอะไรอายุสัมผัสหัวเราคุยเมื่อสัมผัสหัวที่จะดูที่ร้านมึงไงชอยอินาเรื่องอะไรอายุที่เราอยู่ว่าลักก็อะไรเองไงจีหัวเล็กน่ะอาจีมุดดงลุงคนน่ะเล็กจีเนี่ยสัมผัสหัวเนี่ยดูช่องไงจีน่ะสัมผัสมุดช่วยน่ะกูก็เลี้ยงเนี่ยดูอะไรมีจ้าบ้าล้วนดีเนี่ยหรอดูน่ะโอ้ยที่เราอยู่ว่าลังอะไรอยู่คนเล่าแล้วดิเสล่าแล้วเองไงสัมผัสว่าบุรุษโนอิน่ะโนจิหุน่ะโนจิเมล่ะดักขอกูเจงอ่ะมีจ้าขอเถอะง่ายอีวันตัวโนอีวันตัวกูเจน่ะดีกันล่ะอาจีมุดดูนู่นว่าดีอ่ะยมาสัมผัสดิเสช่องอ่ะจีหัวดิเสเลยดีอ่ะก็น่าคือกว่าทำไมเต็มไหมสัมภาระก็ปีนี้จอมไม่จีน่าโยนยาจีอะไรหรอก็น่าคือกว่าก็น่าจีไหมเธอหน้าขอนี่อาบอเชนเนลจะต่อลอยเนียวอยู่ขณะหลวงพ่อในบินหาดาวยันหาเบียวด้วยเนียวเฮกันในน่าต่อชาติบิมแล้วบินหาดามาสิเดนี่มันก็พอในบินหาดาเบียวแล้วก็เฮน่าขอนี่อันนี้เอมมี่ในชาต่อชาเนี่ยสมเชคโคลาและชอมาบอสิเดและชาต่อช่างอเดที่ขอโลเอนะฮะเบียวดามาเนียวSana ma do kula so, sin te kula
อัตกาเบียวแล้วพอในบินาหาดาดอชาตกาเตบิมนาขวานี่อันนี้เอมี่เนชาดอชาเดเราสมเชคโคลาแกชอมาบอสีเดแล้วงานแท้นาหาเบียวดูเดเยเนียวกันน่ายามเชฟเพิ่มจานี่ละเจล่าเราคุยนาขวานี่อายชากาลพบินาหาดาไงมาเดนิมกาพอในบินาหาดานาขวานี่เธอเนอภิมินเนช่างอะไรของสักการพูดจะไม่อภิมินเนนะล้อกามพอบินาหาดาเนว่าอิมาเดยกนาลวละคาเชตานี่จอจิเดเยเนียขานุจิกาที่ขอลวแล้วพัฒนจุลามาเดว่าอิมาอุดุธรรมาไงชมยังเนเรเวงามาอุสกาจเลงาอาจนะชมือแล้วก็ไงมามันนี่อาจงาจุดมาเลเดงาจุดมาก็จุดมือนี่ใจมีชมือยากงาหรออันพอสลาอัดดังเบลสลาจูมีดามาคดียากอัดดังเบลมีดามาเดตัวนาบินาหามอมียงาสมมติก็ก็ช่างหมอมีอยู่นะสมมติว่ามีหรอโดยสัญญากาวัวนาคนน้าหูมาจาลอยมังลอยเดอาหูคนเนจีลัญญาโนอาหูยอจาโคเนจีลัญญาอาหูมาขอลอยมังอาหูยอขอคนเนจีละมีอะไรnhỏ cho mi sa chỉ nó ra ahu yo ja ahu khôn chỉ là nghe le mà yo ja
ညောကြောမိစာနာရှောမလာညောခတ်တဲ့တီနာစမဇောနီအိုမောလာမစီလေမြာစမယောနီမောလာမစီလေငါဒေါ်ထွေယာဒေါ်ယူမချိုလေကြညာစဂယာကြကြမမီလေကြညာတဲ့ဒိုစံကြကာဝနာငါမမောစီငယ်ရစ်ချေမခေါ်လေငယ်ငါဖဲရတာငယ်လို့ချေနိုလမနောဘာလီငဘာတငယ်ယူနောတေလမဂျမီစာတီနောဒေရှောမညောတီရှောရာစဂိုင်းငါချောယိငါတော့ယူမချိုလေကြလာမြာစဂိုင်းယာကြကြမမီလေကြညာတဲ့ဘာလီလေအိုမတာယေနောတေမလာမြာဝဒစကြညောတီနောရာတဲ့ရှောမငါညောခတ်ချေတီနောရာสมามาโมสิงะยิเจคงะอุดุสุนเซพิเวโมลามีอาเดจะคังเลโอสุนเซเมจาพิเวโมลามีอาอุดุสุนเซพิเวมองะละคงมีมาเตเซมาจีเลมังละคงมีมาเตเซขากาจีกาลังจีบัตอาชอบาบุลามียมาเฟบินาคามาดูเลญาโนเยบิคามาดูมียสมามาลามอลาเลยมาสีเลงสันทอเจเลดับยาด้วยมอญาโนสันทอดูเจเลดับยาด้วยเดสันทอดูเจเลดับยาด้วยมองลอกของบุญยขจอมาจีเลมังลอกของบุญยขจอขากาจีกาลังชอบาเลโอขจอจีบามีลาลุญาโนจีบาขจอชอบาเนอาเพยบิสังมาดูเลญาเดชอชอเวอายุเลนีอิโดโดสะญาโยวานังลาชอมึงเลโอลุมที่ชอลาเลโดสะญาโยที่นับกะหูจอมิสานามาโมสิงะยิเตมาขอลิงะสมามามาสิงะกุตังมาเลเลจังงาจะสบากุทอดาลอยจังเดมีเฮเลโอเวโอมีแกดาทิจอมีโลมีอาเดโอโนเอบาสังบาบาจงเวโอกุชิเลโออีพูขยเกกางาอึกอดามีโลมีอาเดงาจานิขอดามิงาสถานีวิท